ก็สวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็ไลฟ์คุยเฉพาะของเมมเบอร์นะครับวันนี้เราน่าจะคุยได้ยาวหน่อยนะฮะอ่าวันนี้ work from home นะครับสบายหน่อยดีนานๆจะได้ทำสักทีหนึ่งอาทิตย์นี้มันมี2วันติดจริงๆก็ไม่ใช่2วันติดวันพุธกับวันนี้ที่สามารถ work from home ได้นะครับเพราะว่างานที่โรงพยาบาลก็เคลียร์แล้วแต่มีเมื่อวานเท่านั้นแหละที่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับอืมเป็นไงกันบ้างเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่วันนี้ก็แล้วแต่หัวข้อนะผมเห็นที่ส่งมาในเมมเบอร์แล้วครับว่ามีอะไรที่อยากจะคุยบ้างเดี๋ยวเราก็ลองเลือกมาดู MV Rockstar ดูเมื่อคืนตอนตีสามเลยครับตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วมันมีเพื่อนส่งมาก็เลยอะไรวะมาเปิดดูสักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ก็ดีนะครับผมว่ามันแปลกดีฟังแล้วก็สนุกดีเอ่อโชคดีที่ฟังได้เยอะพอสมควรแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่ฟังไม่ค่อยได้นี่ก็โรซี่เขาก็มาอยู่แถวเนี้ยอะไรปีนเข้าไปนี่ไอ้โรซี่นี่หันไปทางโน้นมาหันไปทางโน้นจริงๆวันนี้ก็เพราะว่าเราไลฟ์อยู่ที่บ้านเนี่ยเมื่อกี้ตื่นสายปกติโรซี่เนี่ยมันประมาณตีสี่ตีห้ามันจะมาปลุกขออาหารแล้วแต่วันเนี้ยมันไม่ปลุกนะครับประหลาดดีมามาอีกทีตอนโน่นเกือบ9 โมงแล้วเกิดหิวขึ้นมาก็เลยเอาของกินมาให้นะครับนี่เมาส์กับเพื่อนเรื่อง MV ของลิซ่าลองแต่งตัวตามลิซ่าไหมครับน่าสนใจผมเห็นปุ๊บลิซ่าแต่งปุ๊บนี่ก็คุณปิงปองแต่งตามเลยเห็นไหมเห็นในรูปปะแล้วเขาเขียนตัวเองว่าแทนที่จะเป็น rock star เขาเขียนเป็น rob star rob ที่เป็นว่าโจรขโมยอะไรเงี้ยฮะ robber อันนี้สนุกดีการออกกำลังกายเรื่องฮิตอืมคือฮิตเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะดีหลายอย่างเลยทีเดียวแหละคืออย่างแรกเนี่ยใครก็ทำได้มีโรคอะไรก็ทำได้ต่อให้คุณเป็นโรคหัวใจระยะสุดท้ายก็ทำได้อยู่ดีอืมมันไม่ขึ้นกับวิธีแล้วก็ชนิดของการออกกำลังกายมันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของการออกกำลังกายหลายคนเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยฮิตนี่มันต้องโหดมากเลยเนาะเหมือนกับที่เราแบบวิ่งเต็มที่30วินาทีแล้วก็ชะลอลงมาใช่ไหมครับ3นาทีหรือ2นาทีแล้วก็วิ่งเต็มที่กลับเข้าไปใหม่อย่างงี้ถ้าเราเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยไม่เคยออกกำลังกายหรือเราแก่แล้วหรือว่าเรามีโรคหัวใจเนี่ยจะทำได้ยังไงคืนทำอย่างงั้นเราก็ตายพอดีสิผิดแล้วครับ เพราะว่าฮิตเนี่ยเขาดูกันที่ความเหนื่อยแล้วก็การเต้นของหัวใจนะครับเช่นสมมุติว่าผมไม่เคยออกกำลังกายอะไรมาก่อนเลยแล้วก็หัวใจของผมปกติเนี่ยสมมุติว่ามันเต้นสัก85ทีซึ่งแบบถือว่าสูงแล้วเนาะ85ทีถือว่าเยอะนะครับแล้วออกกำลังกายผมบางทีแค่วิ่งเหยาะๆมันอาจจะเนิ่นขึ้นไปถึง140เลยก็ได้นะครับแค่นั้นแหละนะก็ฮิตแล้วนะครับแค่วิ่งเหยาะๆมันถึง140แล้วก็ชะลอลงมาแล้วก็เร่งขึ้นไปใหม่แค่เนี้ยก็คือฮิตแล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้อ่าการออกกำลังกายที่แบบโหดจัดขนาดนั้นเท่าไรนะครับงั้นเรื่องเนี้ยก็ค่อนข้างดีและที่สำคัญมันสามารถเพิ่ม VO2 max คือการใช้ออกซิเจนของร่างกายได้เรารู้นะครับว่าการเพิ่ม VO2 max เนี่ยถ้ายิ่ง VO2 max สูงๆเนี่ยอายุมันจะยิ่งยืนโรคประจำตัวต่างๆมันจะยิ่งลดลงนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการจะเพิ่ม VO2 max เนี่ยฮิตเนี่ยมันเป็นหนึ่งในวิธีที่ได้ผลเลยทีเดียวนะครับดีกว่าการวิ่งแบบระยะยาวๆนานๆเสียด้วยซ้ำไปนะครับนอกเหนือจากนี้คือถ้าสมมุติว่าเราทำฮิตมันไม่ควรจะทำบ่อยนะครับอย่างน้อยๆอย่างมากเลยนะผมว่า3ครั้งต่อสัปดาห์คือถ้าทำมากกว่านั้นเนี่ยมันมันอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้เพียงพอได้ทันเวลานะครับมันก็จะมีผลเสียได้อาจจะเกิดการบาดเจ็บกันที่กล้ามเนื้อไม่พัฒนาได้นะครับสำหรับคนที่บอกว่าเนี่ยเราทำฮิตได้ทุกวันเลยอย่างงั้นแสดงว่ามันไม่ใช่ฮิตของจริงแล้วนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยน่าจะเก่งกว่านั้นน่าจะทำได้หนักกว่านั้นแล้วนะครับสิ่งที่คุณทำมาทุกวันเนี่ยเช่นแบบ
ของเราใช้วิธีการวิ่งเอาบางคนใช้วิธีการปั่นจักรยานเอาก็คือเป็นการทำ HIIT แต่ว่าถ้าท่านทำได้มากกว่า2-3ครั้งต่ออาทิตย์แล้วเนี่ยหรือทำมันได้ทุกวันเลยเนี่ยต้องลองไปดูแล้วว่าไอ้ที่ออกกำลังกายมันหนักพอหรือเปล่าบางทีร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วเราอาจจะต้องทำให้มันหนักกว่านั้นนะครับเช่นแต่ก่อนก็เคยปั่นจักรยานแบบเต็มที่ตอนเนี้ยมันเก่งขึ้นแล้วทำได้ทุกวันใช่ไหมเพิ่มความหนักขึ้นไปเลยตอนแรกเริ่มจาก5ตอนนี้ไม่เอาแล้วเพิ่มมันไปเลย10 15อะไรอย่างเงี้ยให้มันโหดๆไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหนื่อยขึ้นมาเองนะครับต้องลองทำแบบนั้นดูพี่ทิพย์ถามว่าการอาหารเสริม 5-HTP มีข้อดีมีประโยชน์ยังไงบ้างควรทานในปริมาณเท่าไรเอ่อ 5-HTP มันช่วยเรื่องส่วนใหญ่เขาก็จะแบบโฆษณาเรื่องของการนอนหลับอะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีความจำเป็นมากขนาดนั้นคือมันเขาเรียกอะไรทำให้เราสบายใจอะไรอย่างงี้เสียมากกว่านะครับ คือตัวชื่อเต็มๆมันน่ะมันมาจากกรดอะมิโนตัวหนึ่งชื่อ Tryptophan อันนี้ก็คือ 5-hydroxytryptophan ถ้าเราไปดูโครงสร้างของมันเนี่ยมันจะมีตรงตำแหน่งที่5ของคาร์บอนเนี่ยมีหมู่ไฮดรอกซีแปะอยู่ตรงหรือ OH เนี่ยแปะอยู่ตรงตำแหน่งนั้นนะครับซึ่ง hydroxytryptophan ตัวเนี้ยมันจะอ่าเป็นสารสื่อประสาทซึ่งร่างกายเรามันสร้างมาอยู่แล้วนะครับจะเป็นสารสื่อประสาทซึ่งมันจะกลายไปเป็น Serotonin ในอนาคต อันใกล้นะมันแปลงร่างไปเป็น Serotonin ได้นั่นเองนั้นถ้าเรามี Serotonin ในร่างกายเนี่ยคือบางคนจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นสงบนะไม่มีซึมเศร้าอะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะว่าจริงๆในการรักษาซึมเศร้าน่ะยาตัวหนึ่งที่เราใช้ก็คือ Serotonin reuptake inhibitor คือเป็นการป้องกันการดูดซึม Serotonin กลับเข้าไปทำลายทิ้งก็พูดง่ายๆคือให้มี Serotonin สูงขึ้นเท่านั้นเองงั้น 5-HTP เนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายกันแต่ว่ามันไม่ได้เจ๋งขนาด ยานะครับถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปแล้วเอ๊ะแบบอ่าสบายดีสบายใจอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันอารมณ์ดีขึ้นก็กินนะครับก็กินได้นะทีนี้ถามว่าจะกินเท่าไรดีส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก100มิลลิกรัมเนาะ100มิลลิกรัมต่อครั้งนะครับอย่างดีก็อาจจะสูงกว่านั้นได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ให้สูงกว่านั้นมากเท่าไรนะครับอืม ก็ประมาณ100มิลลิกรัมแต่บางคนก็อาจจะกินแล้วมันไม่เห็นได้ผลตอนแรกมันได้ผลอยากจะลองเป็น200มิลลิกรัมอันนี้ก็ได้นะครับอืมดังนั้น 5-HTP ก็ประมาณนี้นะครับข้อเสียของมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรหรอกครับแต่ว่าในบางคนถ้า Serotonin เยอะๆเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เนาะจากการกินไอ้ตัว 5-HTP นะครับถ้ากินเยอะๆแล้วมันสูงขึ้นมากๆในร่างกายจาก Serotonin reuptake inhibitor เนี่ยบางคนจะมีคลื่นไส้อาเจียน อ่ามีปัญหาที่เรียกว่า Serotonin Syndrome ซึ่งอันนั้นน่ะแบบร้ายแรงถึงชีวิตนะแต่ว่ามันไม่มีทางที่เกิดจากไอ้ยาพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากินให้ได้ปริมาณที่เขากำหนดนะประมาณ100-200ไม่เกินนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรต้องห่วงนะครับแต่ถ้าบางคนกินเข้าไปแล้วแบบเกิดมีความเจริญอาหารนี่ก็ต้องแล้วแต่นะบางคนก็กินแล้วก็เจริญอาหารดีเหมือนกันนะครับน้อง Rosie ตอนนี้ก็ไปอยู่ตรงหน้าต่างนะครับไปเตรียมเห่าคนที่เดินมานะครับอืม ก็สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณคุณอนงศิรินะครับที่สนับสนุนมานะครับเรื่องการออกกำลังกายแบบ HIIT ลองทำการ HIIT คาร์ดีโอเทียบกับเดินบนลู่นานๆคนละเรื่องเลยใช่ครับแนะนำให้เพื่อนทำเขาบอกว่าทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยผมว่าดีแล้วนะคือ HIIT เนี่ยมันทำให้ร่างกายเราพัฒนาค่อนข้างรวดเร็วนะครับแต่ว่าทำบ่อยมากมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับร่างกายมันฟื้นไม่ทันนะครับเจ้าของกิจการมุมกังวลเรื่องสมองไหลของบุคลากรฝีมือในบริษัทหรือเปล่า มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราเป็นคู่แข่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีวิธีในการซื้อตัวคนที่เขาแบบเก่งๆมาอยู่กับเราใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องโน้มน้าวต่างๆนานาทั้งเรื่องของการเงินสวัสดิภาพอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะครับแล้วก็บรรยากาศในการทำงาน เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทุกบริษัทที่ทำมาเนี่ยจะต้องระวังเรื่องสมองไหลแล้วก็ต้องกังวลกับมันว่าเราจะทำยังไงให้มันไม่ไหลนะครับก็ต้องมีวิธีเหมือนกันนะครับอย่างบริษัทผมเนี่ยคือถ้าดูตามตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยก็ปริมาณเงินที่ได้เนี่ยสูงกว่าที่อื่นอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีคนที่บางคนเนี่ยเขาออกจากบริษัทใช่ไหมแต่เขาไปทำอย่างอื่น
ที่มันเป็นงานเดียวกันเนี่ยเขาจะได้เงินไม่เท่ากับที่ทำงานกับผมนะเออเงินไม่เท่าแน่นอนครับแล้วพอเงินไม่เท่านี้ก็มันผมก็จะให้เขาตัดสินแม่ก็จะให้เขาตัดสินใจดีๆก่อนว่าเฮ้ยมันจะออกแน่ๆหรือเปล่าถ้าออกแน่ๆเนี่ยรู้นะว่าคืองานที่อื่นมันอาจจะเงินเดือนไม่เท่าที่นี่แล้วสุดท้ายถ้าจะกลับมานี่ก็ต้องแล้วแต่คนเพราะว่าเราไม่ได้รับกลับเสมอนะครับที่ผ่านมานี่ก็ยังไม่เคยรับใครกลับมาสักคนเลยนะอา ส่วนบางคนเนี่ยเขาก็เขาเรียกอะไรอะเอ่อมีปัญหานะครับมีปัญหาพวกเนี้ยเราก็คือถ้าเขาไม่ออกเองเราก็จะให้เขาออกเหมือนกันนะครับพวกนี้เราก็ไม่ได้รับกลับอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าสมองไหลหรือไม่ไหลนะครับเวลาที่เราตัดสินใจเรื่องพวกเนี้ยบางทีนะครับเราต้องเข้าใจถึงคนที่เขามีจรรยาบรรณในการทำงานนะครับว่าคนพวกนี้แหละที่เราต้องเก็บไว้ แต่ถ้าเกิดคนคนหนึ่งเก่งมากๆนะครับแต่ว่าขี้โกงไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องเก็บไว้นะครับเอาไปให้คู่แข่งเขานะครับให้เขาไปขี้โกงคู่แข่งเขาน่าจะดีที่สุดนะครับอืมช่วยยืนดูดเงินหลายคนก็ดีแล้วครับเป็นคนทะเลาะกับลูกหลานมีประวัติเคยเถียงกับคนรุ่นใหม่เลื่อมใสในพระธรรมคำสอนมั่นใจว่าตัวเองมีความรู้สามารถทะลวงอีโกของคนเหล่านี้ได้อย่างไร อืมก่อนอื่นที่เราอยากจะให้คนอื่นเขาฟังเราอะเราต้องฟังเขาเสียก่อนนะครับคือคนอายุเยอะที่มั่นใจในความคิดของตัวเองเนี่ยข้อแรกเลยเขาจะรู้ตัวเองว่าเขาอายุเยอะกว่านะผ่านร้อนผ่านหนาวมานานกว่าเขาย่อมต้องให้คุณฟังดังนั้นถ้าเกิดคุณไปแนะนำเขาเนี่ยไม่มีทางฟังคุณต้องไปขอคำแนะนำของเขานะครับหรือบางทีคุยกับเขาอะคุยเป็นเพื่อนน่ะนะครับคือคนเราเนี่ยง่ายๆเลยสมัยเป็นวัยรุ่นเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ย หลายคนนะไม่เล่าให้พ่อแม่ฟังแต่เล่าให้เพื่อนฟังแล้วถามว่าทำไมถึงเล่าให้เพื่อนฟังเพราะว่าถ้าเล่าให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่ด่าพ่อไม่แนะนำแต่ถ้าเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนมันแบบเฮ้ยเฮฮาขำๆมีอะไรเล่ามาก็ไม่โดนด่านี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณจะแนะนำใครสักคนซึ่งเขามีอีโกสูงขนาดนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นเพื่อนเขาเสียก่อนนะทำยังไงก็ได้ให้เป็นเพื่อนเขาคือคุยเหมือนเป็นเพื่อนคุยเล่นแบบเฮ้ยวันนี้ไม่ได้มาแนะนำนะ มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับไม่ใช่แบบครั้งเดียวแล้วเขายอมเปิดใจให้คุณเลยมันเป็นไปไม่ได้นะโดยเฉพาะยิ่งคนดื้อๆบางทีเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนอะกว่าคุณจะเข้าใจนะครับแต่แน่นอนระหว่างนั้นเขาอาจจะต้องเสียเงินไปเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็เหมือนกับกรณีที่เพิ่งออกข่าวไปไม่นานว่าโดนแก๊งคอลเซนเตอร์หลอกไปเป็นล้านเลยใช่ไหมครับไม่ยอมฟังคนรอบข้างนะครับนั่นแหละคือคนรอบข้างก็จะบอกโอ๊ยนี่มันมิจฉาชีพชัวร์ๆเลยคนอยู่ข้างนอกเขาจะมองเห็นนะแต่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยเขามองไม่เห็น บางทีเราอาจจะต้องให้เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนตอบคำถามออกมาเองนะเช่นบางทีเราไปบอกเขาว่าเนี่ยคือมิจฉาชีพนะครับเปล่าเราต้องลองสมมุติว่านี่ถ้าเกิดว่ามีคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเขาติดต่อเรามาแล้วเขาบอกว่าเราเขาเป็นแบบนักธุรกิจใหญ่มีการลงทุนอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเขาอยากจะหาทางเอาเงินมาประเทศไทยแล้วก็อยากจะได้คนที่ช่วยเรื่องของการดำเนินการ สักนิดหนึ่งอาแบบนี้เนี่ยคุณคิดเห็นเป็นยังไงใช่ไหมคุณคิดเห็นเป็นยังไงแล้วถ้าสมมุติว่าคุณเป็นนักธุรกิจคนนั้นเนี่ยแล้วจะติดต่อให้คนในอีกประเทศหนึ่งเอาเงินเข้าไปเนี่ยคุณคิดว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยนะจะติดต่อกับใครจะติดต่อกับชาวบ้านทั่วไปไหมหรือจะติดต่อกับองค์กรใหญ่ๆคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าติดต่อชาวบ้านทั่วไปเขาจะทำให้คุณถูกแล้วเขาจะไม่ขโมยเงินคุณไป เออนะก็น่าคิดนะครับบางทีเราต้องปล่อยให้เขาค่อยๆคิดเป็นเปราะเป็นเปราะอย่างงี้โดยที่เราไม่ต้องแนะนำอะไรเขาให้คำแนะนำมันออกมาจากตัวเขาเองนั่นแหละดีที่สุดนะครับโกรธโมโหแค้นใจแล้วเราไม่สามารถไปออกกำลังกายตอนนั้นได้เพราะว่าใกล้ไปนอนแล้วทำไงให้หลับได้ปกตินั่งสมาธิเลยครับทำสมาธิอย่างเดียวเลยถ้าเรานั่งแล้วจิตใจมันไม่สงบนะเราก็ใช้วิธีในการสังเกตใช้ความรู้สึกสัมผัสเอานะครับเรามองเห็นอะไรบ้างสิ่งนั้นเป็นยังไงลักษณะ เก้าอี้ตัวนั้นเป็นแบบไหนมันมีกี่เหลี่ยมขาของมันลักษณะเป็นแบบไหนสีอะไรทำมาจากวัสดุอะไรคือใช้วิธีในการสังเกตคิดอย่างงี้เรื่อยๆวนๆเรื่อยๆนะครับหรือบางคนจะใช้วิธีในการอ่านหนังสือนะครับกับอะไรสักอย่างแล้วอ่านออกมาเป็นเสียงถ้าเกิดว่าอ่านในใจแล้วมันยังวาวุ่นอยู่ก็อ่านออกมาเป็นเสียงนะครับลองทำสมาธิดูอันเนี้ยจะค่อนข้างช่วยได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีรีแลกซ์ร่างกาย นะครับบางคนอยากจะทำโยคะอันนั้นก็ช่วยได้นะครับมันก็ทำให้เรานอนหลับได้เหมือนกัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือการเกร็งตามร่างกายต่างๆแล้วก็รีแลกซ์มันเช่นสมมุติว่าตอนนี้เรานอนลงไปแล้วเนี่ยให้เราลองเกร็งแบบหน้าเราเต็มที่แบบกัดอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยนะเกร็งคอเกร็งบ่าเกร็งจนเต็มที่แล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ Bicep ที่แขนที่ตัวที่ขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทำอย่างเงี้ยซ้ำๆเรื่อยๆมันจะเป็นการที่ทำให้เราเกร็งแล้วก็คลายเกร็งแล้วก็คลายก็คือเป็นการรีแลกซ์กล้ามเนื้อของเรานั่นแหละนะครับมันจะช่วยได้เหมือนกันนะ เส้นบุกช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่า มีสารอาหารที่โดดเด่นบ้างเส้นบุกเนี่ยมันเป็นอาหารที่มันมีแคลอรีต่ำนะแล้วมันก็สามารถช่วยทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้จริง ยกเว้นว่าคุณเอาเส้นบุกไปใส่อะไรเยอะๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่จริงนะครับซึ่งแตกต่างจากวุ้นเส้นนะครับซึ่งวุ้นเส้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้คุณผอมนะอาจจะทำให้แบบกินเข้าไปเยอะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอาหารสุขภาพกินแล้วก็อ้วนได้นะครับอืมแต่ผมก็ชอบกินนะ วุ้นเส้นเส้นบุกที่นี่มันหายากหน่อยนะครับไม่รู้จะไปหาจากไหนเหมือนกันถึงหามาได้ก็ขี้เกียจทำเองนะอืมเจ้าหน้าที่ออกกันเยอะความก้าวหน้าทางวิชาชีพแตกต่างกันมีทางเลือกอยากเลือกทางที่ดีที่สุดใช่เนาะถ้าต้องสัมภาษณ์คนเข้าทำงานจะคุยมองหาคุณสมบัติด้านใดของผู้สมัครก็คือขึ้นอยู่กับเราจะเอาเขามาทำตำแหน่งอะไรอะครับใช่ไหม คือเวลาที่เราถามว่ามีประสบการณ์อะไรมาบ้างเนี่ยบางทีเราต้องให้เขาบรรยายอย่างเช่นสมมุติว่าประสบการณ์ใช้ Excel เป็นอย่างเงี้ยผมก็จะลองถามว่าแล้วอะไรของ Excel ที่คุณใช้เป็นนะครับสามารถสร้างสูตรขึ้นมาได้ไหมนะครับสร้างสูตรทาง Excel ได้หรือเปล่าสร้างกราฟใน Excel เป็นไหมถ้าเป็นถ้าเป็นแบบมั่นใจงั้นก็ลองสร้างให้ผมดูหน่อย ผมก็จะบอกว่าคุณก็สร้างข้อมูลชุดหนึ่งให้ผมดูก็ได้นะครับอะไรก็ได้ง่ายๆดูว่าคุณจะสร้างยังไงนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือบางคนบอกว่าพูดได้2ภาษาทั้งไทยทั้งอังกฤษเราก็พูดภาษาอังกฤษกับเขาจะได้รู้ว่าตกลงมันพูดได้ยังไงเพราะว่าบางคนเขียนว่าพูดภาษาอังกฤษได้แต่แบบไม่รู้เรื่องเลยแค่เรียนมาเฉยๆนะพูดไม่ได้นะครับอืม พวกนี้เราก็ต้องถามคร่าวๆถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงอยากมาสมัครกับเราใช่ไหมบางทีอะไรที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเขาบริษัทเราจะช่วยเติมเต็มตรงเป้าหมายในชีวิตของคุณได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าคนมาทำกับเราเนี่ยเขาต้องการที่จะหาอะไรสักอย่างในชีวิตถ้ามันเป็น passion เดียวที่เราสามารถให้ได้นี่มันก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันเนาะก็มาอยู่ด้วยแล้วก็ทำงานด้วยกันได้ดีแต่ถ้าบางคนที่แบบไม่แน่นอนกับชีวิตข้าพเจ้าไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรเงี้ยบางทีมันก็แปลกๆอยู่นะ หรือว่าออกจากที่เดิมเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมเราถึงอยากออกจากที่เดิมงานมันมีปัญหายังไงมันบ้านไกลหรืออะไรพวกนี้นะครับเนี่ยก็ถามคร่าวๆให้เรารู้นิสัยใจคอของเขาว่าเขาเป็นยังไงมีประสิทธิภาพในการทำงานแค่ไหนนะหลังจากนั้นเราก็ลองมาดูว่างานที่เราให้ทำเขาโอเคแค่ไหนนะครับ Rosie นี่ไปอยู่หลังม่านทำไมเนี่ยมันชอบเข้าอยู่หลังม่านแล้วก็โผล่หัวออกมามันก็ไม่นอนเลียกระจกอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าโดนกดดันทำให้เครียดทำให้ตับและกระเพาะหัวใจร้อนได้หรือเปล่าหาหมอจีนเขาบอกว่ากระเพาะร้อนตับร้อนหัวใจร้อนอ่าน่าจะความร้อนในความหมายของแพทย์จีนมั้งครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าคุณวัดอุณหภูมิอะมันไม่น่าใช่นะคือถ้าเกิดว่ากระเพาะร้อนคุณเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดในกระเพาะเนี่ยความร้อนมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไรหรอกครับนะเรื่องของความเครียดความกดดันเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นได้นะครับอืม แต่ส่วนหนึ่งถ้าคุณทานน้ำน้อยมันก็จะรู้สึกร้อนๆแห้งๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนก็ลองถ้าเครียดมันก็จะไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนน้ำก็กินน้อยนะก็จะไม่ค่อยดีเท่าไรนะ sleep pressure ไม่พอก็อาจจะแล้วแต่คนนะครับโทรไปหาเพื่อนแล้วระบายให้ฟังสุดท้ายเพื่อนบอกว่าทำตัวเองบอกได้ระบายแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วหาอะไรทำให้มีสมาธิแล้วนอนนั่นสิครับ คือบางทีเนี่ยบางคนเขาต้องการแค่มาระบายแต่เขาไม่ต้องการคำแนะนำแต่อย่างใดเราก็ต้องแยกให้ออกคนเหล่านี้เพราะว่าบางทีเราแนะนำไปเขาจะรู้สึกเสียใจกว่าเดิมอีกนะครับ
บางคนน่ะต้องการทำในสิ่งที่เขาทำอยู่นี่แหละแต่ว่ารู้ทั้งรู้ว่าทำไปแล้วมันจะมีโทษกับตัวเองหรือมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยและนั่นก็คือการทำตัวเองของเขานะครับแต่ว่าเขาไม่ได้อยากจะเลิกทำหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับในกรณีของแบบนี้เนี่ยเราก็เป็นผู้รับฟังเฉยๆโดยไม่ต้องทำอะไรเลยฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมีกี่ครั้งก็ฟังไปเรื่อยๆส่วนบางทีเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนเราต้องถามเขาไปตรงๆเฮ้ยไอ้ที่มาเล่าวันนี้เนี่ยอยากได้คำแนะนำหรืออยากจะระบายให้เราฟังเฉยๆใช่ไหมเพราะถ้าว่าอยากได้คำแนะนำเราจะตั้งใจฟังแล้วจะแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าอยากระบายเฉยๆพูดมาเลยข้าพเจ้าไม่บ่นไม่หือไม่อือเหมือนเป็นตุ๊กตาหมีที่นั่งฟังคนเล่าคนหนึ่งดีกว่าเนาะ 4th of July หยุดงานไหมครับหยุดครับ 4th of July คราวนี้ไม่ต้องอยู่เวรดีจังเลยว่าจะรับงานเพิ่มดีหรือเปล่าเผื่อว่าต้องย้ายเมืองก็ผมไม่ได้รับงานมาทำเพิ่มอยู่แล้วครับทำแค่เท่าเดิมพอแล้วดีครับอืม MV Rockstar ชอบตรงที่เขาให้พูดภาษาญี่ปุ่นก็ดีนะครับตอนนี้ Rosie น่าจะไปอึนะมันทำเสียงแปลกๆอยู่ในห้องน้ำฉากผู้หญิงเป็น Michelin Star อุจจาระมาเป็นสมูทตีนั่นสิอันนี้ก็อาจจะเพี้ยนๆหน่อยเนาะ ถ้าเลยเวลานอนแล้วไม่นอนมันก็จะไม่ง่วงแล้วรออีกสักพักถึงจะนอนได้มันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดา Rosie ทำอะไรเมื่อกี้เขาไปเดินอยู่ตรงข้างๆหน้าต่างนะครับเขาชอบไปเดินอยู่ตรงมุมหน้าต่างเพื่อไปดูคนข้างนอกแล้วก็บางทีก็เห่านะแต่ตอนนี้น่าจะไปขี้ในห้องน้ำแล้วล่ะเพราะเราวางแพดขี้ไว้ให้เขาทำอะไรหล่นอ๋อกระติกน้ำครับการ work from home สำหรับผมมีข้อดีข้อเสียอะไรมากกว่ากัน ถ้าสำหรับผม work from home เนี่ยไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไรเพราะว่ามันจะขี้เกียจนะครับแล้วก็จะนั่งหลับอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ดูอะไรในคอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆมันไม่ค่อยมีสมาธิก็เหมือนสมัยก่อนเวลาผมอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบอ่านที่บ้านนะชอบไปอ่านข้างนอกมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งอยู่ตรงไหนที่เสียงดังเยอะๆเนี่ยมันจะรู้เรื่องมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราทำงานสะดวกมากขึ้นบางทีเราไม่ได้อยากจะเดินทางเราก็สามารถทำที่บ้านได้อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนื่องจากอินเทอร์เน็ตมันดีมันจะทำตรงไหนบนโลกนี้มันก็ทำได้เพียงแต่ว่าเราต้องเป็นคนที่มีวินัยหน่อยนะถ้าไม่มีวินัยบางทีงานไม่เสร็จก็มีนะครับอยากมี work from home บ้างอันนี้ก็อาจจะต้องลองดูว่าสามารถทำได้หรือเปล่าในกรณีที่แบบให้คำปรึกษาคนผ่านทางออนไลน์แทนที่จะเป็นการไปตรวจที่โรงพยาบาลโรซี่ขี้เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ถ้ามันขี้เสร็จแล้วมันจะหน้าตาแบบนี้โรซี่ไปอึมาใช่ไหมใช่ป่ะหืมอึป่ะอึแน่นอนเลยหน้าตาแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปเก็บให้นี่ไถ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  good girl สิจะเอาอะไรกันหืมเอาอะไรจะเอาอะไรก้นหมานี่ไม่ต้องล้างนะครับเราก็ปล่อยไว้งั้นน่ะคลิปเรื่อง Silent Hush ยังไม่ได้ทำครับความเห็นมันก็คือไฟเบอร์ชนิดหนึ่งที่มันอมน้ำนี่แหละครับนะพวกนี้มันก็คือไฟเบอร์ธรรมดาทำให้เราถ่ายคล่องได้นะครับแต่ว่ามันต้องกินน้ำให้เพียงพอไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นไฟเบอร์ดูดน้ำแล้วเกิดท้องผูกขึ้นมาซึ่งก็มีปัญหาเข้าไปใหญ่นะครับส่วนบางคนจะกิน Silent Hush เพื่อให้อิ่มนะให้อิ่มเพื่อเป็นการลดอาหารที่กินลงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าอย่าไปทำนานเพราะว่ามันจะแย่งการดูดซึมพวกสารอาหารพวกวิตามินต่างๆของเราไปมันก็สุดท้ายก็จะมีปัญหา
ได้นะครับดังนั้นไซเลียมฮัสเนี่ยเราต้องอย่าไปกินเยอะๆบ่อยๆนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรากินพอประมาณพอเลยคนที่ท้องผูกอะกินได้นะครับแล้วซี่มองอะไรลูกหืม แต่มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ คนท้องเสียเรื้อรังก็กิน Psyllium Husk เพื่อให้อาการท้องเสียมันดีขึ้นได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก Psyllium Husk เนี่ยมันดูดน้ำไว้ในตัวนะครับ ถ้ามันดูดน้ำไว้กับตัวเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้อุจจาระที่มันเป็นน้ำเหลวเยอะๆเนี่ยกลายเป็นก้อนได้นะครับบางทีเราก็ใช้ในกรณีแบบนั้นเหมือนกันแล้วของผมที่เป็นที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เปลี่ยนเป็นภาษาไทยระหว่างจะเป็นคำว่าได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โรซี่หิวแล้วโรซี่กินไปแล้วกินไปเมื่อเช้าแล้วถ้าหน้าดูเหี่ยวมีริ้วรอยก่อนวัยจะมีวิธีไหนฟื้นฟูเห็นได้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องพึ่งหมอได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับถ้ามันมีริ้วรอยไปแล้วอะมันมีวิธีเดียวคือต้องพึ่งหมอเท่านั้นแหละมันถึงจะลดลงมาได้นะฮะนอกเหนือจากนั้นคือชะลอได้อย่างเดียวชะลอยังไงก็คุณต้องออกกำลังกายประจำแน่นอนอยู่แล้วนะครับดื่มน้ำให้มันเพียงพอเลยแล้วก็เวลาไปเจอแดดนี่ต้องใช้ครีมกันแดดแน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเจอแดดเยอะบางทีก็ต้องครีมกันแดดทุก2ชั่วโมงมันหมดฤทธิ์2ชั่วโมงก็ทาใหม่ทาใหม่ทาใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าแดดมันเป็นตัวที่ทำให้ผิวหนังแล้วมันดูมีรอยเหี่ยวย่นแก่ได้นะครับ Moisturizer อะไรพวกนี้ก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าผิวเรามันแห้งมันก็มีโอกาสที่มันจะเหี่ยวได้ง่ายขึ้นกว่าปกตินะครับอืมนอนให้พอด้วยไม่มีข้ออ้างเลยนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะหน้าไม่เหี่ยวเราต้องนอนให้พอเนี่ยนอนให้พอน้ำก็กินให้พอยิ่งเครียดยิ่งเหี่ยวใช่ไหมหรือถ้าแบบบางคนเขาชอบขมวดคิ้วอะชอบแสดงสีหน้าบ่อยๆนะครับเหมือนแบบบางคนเนี่ยเราเห็นหน้ามันแล้วแบบเอ๊ะนี่เครียดตลอดเวลาหรือไง นะครับบางทีมันเครียดจนกระทั่งหน้ามันกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วต่อให้มันไม่เครียดหน้ามันก็ดูอะไรเป็นขยุ่มๆอย่างนั้นนะเราก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอย่าเป็นคนแบบนั้นต้องคอยสังเกตหน้าตัวเองว่ามีอะไรที่ทำให้มีรอยยับรอยย่นหรือเปล่าต้องแก้ไขตรงนั้นนะครับมันก็จะชะลอให้มันช้าลงได้นะครับแล้วก็แน่นอนอ่าสารเสพติดพวกเนี้ยหรือว่ากาแฟที่กินเยอะไปก็มีส่วนนะครับต้องไปแก้ไขตรงพวกนั้นเหมือนกันอืมนี้อะไรเนาะ ถ้าหมาเอาก้นถูพื้นแปลว่ามีพยาธิทำให้คันก้นเลอะไปถูกับพื้นก็ไม่แน่เหมือนกันนะโรซี่เนี่ยมันก็ชอบถูพื้นเหมือนกันนะแล้วเราก็เอาไปตรวจมันก็ไม่ได้มีพยาธิอะไรนะครับมันอาจจะเหมือนคนก็ได้นะมันขี้ติดตูดมันก็อยากจะแบบทำให้สะอาดแล้วก็เช็ดๆเอาอะไรโรซี่อืมอะไรครับต้องให้รูปอยู่ตลอดเวลาเป็นสังคมผู้สูงอายุแต่งงานของผู้สูงอายุหาได้ยากมาก50แล้วบอกว่าต้องไปเลี้ยงหลานที่อเมริกาอายุไม่ค่อยเป็นปัญหาถ้าหางานใหม่อะยากแล้วครับไม่ค่อยมีใครรับนะ มันจะมียกเว้นบางงานเท่านั้นแหละที่แบบงานผู้บริหารอะไรเงี้ยถ้าตำแหน่งผู้บริหาร50โอเครับอยู่แต่ถ้าเกิดคุณ50ไปเป็นชนชั้นแรงงานเนี่ยเขาไม่ค่อยรับกันเพราะว่าพวกนี้มันไม่ค่อยมีแรงงานไม่ค่อยเก่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือตามเทคโนโลยีไม่ทันดังนั้นแน่นอนว่าเขาจะไม่รับนะครับถ้าจะรับก็แบบงานอะไรที่แบบบ้านๆเลยง่ายๆอย่างเงี้ยจะมีรับอยู่นะครับอืมพี่ทะเลาะเรื่องยูเครนเอออันนี้แปลกดี อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าทะเลาะอะไรกันเยอะเมื่อวานใครได้ดู presidential debate ของอเมริกาบ้างนะไบเดนกับทรัมป์เป็นไงครับได้ดูใครดูบ้างลองเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยว่ารู้สึกยังไงนะครับโรซี่ท้องผูกหรือเปล่าไม่ผูกครับนาฬิการูปโรซี่อ๋อเราสามารถถ่ายรูปเขาแล้วเอามาลงไว้ในนาฬิกาได้นะเป็นงี้นี่มองไม่ได้อยู่ขอบคุณคุณเจเจนะครับที่เลี้ยงไซเลียมฮัสมา
Rosie กินเปล่า? ไม่กิน MV ใหม่ของพี่ลิซ่าดูไปแล้วครับ เมื่อกี้มีคนถามแล้วดูตั้งแต่ตี 3 วันนี้นะ คิ้วผูกโบว์ ใช่แหละ คุยเรื่องบัตรกรุ๊ปกันหรือเปล่า? อ่า น่าจะยังไม่มีอะไรที่มันน่าคุยนะ คือต้องบอกก่อนว่าอาหารตามบัตรกรุ๊ปเนี่ย ในทางการแพทย์เราไม่ได้เชื่อถือมันนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับในทางการแพทย์เลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะกินอาหารตามบัตรกรุ๊ป อะไรเงี้ย มันก็ทำได้ คือถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงอะไร แต่ถ้าเกิดคนที่ไปเชื่อมันมากเสียจนหาอะไรกินไม่ได้ อย่างเงี้ย อันนั้นก็ถือว่ามีปัญหานะครับ แต่ถ้าแบบ เราจะกินเล่น ๆ ไม่มีปัญหา ไม่ได้เคร่งอะไรกับมันมาก อันนั้นก็โอเคอยู่นะครับ กรุ๊ปเลือดท้ายนิสัย อืม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันอาจจะใช่บ้างไม่ใช่บ้างก็ได้นะครับ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย เอนี่คือแม่งลุยแหลกเลย บี เอ บี นี่คือประหลาด ๆ ใช่ไหม บีกับโอนี่คืออะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว ต้องลองไปดูนะครับ กาแฟเยอะทำให้หน้าเหี่ยว ลองดูตัวเองก็ได้ครับ ถ้าว่าเรากินกาแฟเยอะ ๆ แล้วเราลองมองหน้าตัวเองว่าเราเหี่ยวขนาดไหนหรือเปล่า แต่ถ้าแบบ เฮ้ย หน้าเราเต่งตึงมากเลยนะครับ ทั้ง ๆ ที่เรากินกาแฟวันละ 3 แก้ว งั้นคงไม่จริงนะครับ อาชีพแม่บ้านหมอยังรับอยู่หรือเปล่า? ไม่รับแล้วครับ ไม่ ปกติผมไม่ได้จ้างแม่บ้านมาทำอะไรอยู่แล้วนะครับ หน้าเป็นขยุ่มต้องรีบส่องกระจกเลย นั่นสินะ จะมีขนมหรือเปล่า? Rosie เหรอ? เดี๋ยวเขาจะได้กินขนมตอนผมออกจากบ้านนะ ถ้าออกจากบ้านก็จะมีให้ขนมชิ้นหนึ่งก่อนออกจากบ้านเสมอนะครับ อืม เห็นว่า Biden แก่ลงไปเยอะเลย Biden เขาแก่มาตั้งนานแล้วครับ Biden แก่มาก เสียงก็แบบดูไม่ค่อยมีแรงเลยนะ Biden ที่เหมือนมีอาการป่วยหลายคลิปใช่ไหม? จริง คือปีเนี้ยผมรู้สึกหนักใจมากเลย Presidential election เนี่ย คือไม่รู้จะเลือกใครเลยอะ ผมก็ไม่อยากได้ Trump แล้วผมก็ไม่อยากได้ Biden คือไม่อยากได้สักคนเลยนะครับ เพราะว่า Biden เนี่ยคือข้อแรกผลงานไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับ ผลงานไม่ค่อยดีเลย อายุเยอะขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจะเก่งมากขนาดไหนต่อไป อะไรเงี้ย แล้วจะให้เอาคนในพรรคมาแทนมันก็เอามาไม่ได้แล้ว ใช่ไหม มันไม่มีใครที่ทำคะแนนมาตลอดช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นคนที่จะขึ้นมาสู้แทน Biden ก็ไม่มี Kamala Harris นี่ก็หายไปเลยนะ ไม่ค่อยได้ยินข่าวเลยใช่ไหมครับ โอบามาก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเป็น President 2 สมัยแล้ว มันเป็นอีกอันหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่มีคนไหนที่จากฝั่ง Democrat ที่จะขึ้นมาได้สักคน ทีนี้ฝั่ง Trump ก็เพี้ยนอะนะ ตอนช่วงที่เขาเป็นประธานาธิบดีอยู่นี่โอ้โฮ ทุกอย่างเพี้ยนหมดเลยที่อเมริกา นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ มีแต่ปัญหาเป็นเต็มไปหมดเลยนะครับ มันอาจจะมีบางคนโชคดี เฮ้ย ภาษีน้อยลง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับคน บางพวกนะครับ แต่ว่าที่เหลือคือวุ่นวาย วุ่นวายมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็นนักลงทุน คือต้องตามใจแกเลยนะ ไปดูกลไกตลาดนี่ไม่ได้เลยนะ คนไหนลงทุนเล่นหุ้น หรืออะไรพวกเนี้ย โดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศนะ เชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างเลย แกอยากจะประกาศอะไรก็ตามสบายเลย แล้วอยู่ ๆ อยากจะแบบให้ มีการ เขาเรียกอะไรอะ ลง มีลง tweet อะไรเงี้ยเต็มไปหมด ก็จะมีแบบนั้นนะครับ งั้นปีนี้ก็คือน่าจะไม่มีใครดีเลยอะ แต่ถ้าถามผมว่าใครได้ ผมว่า Trump ได้นะครับ ถ้าถามนะ แล้วได้แล้วจะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องไปลองดูอีกทีแล้ว อันนี้ไม่รู้แล้วนะครับ อืม แต่ว่าเมื่อวาน Presidential Debate สำหรับผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปจากเดิม คือมาเหมือนด่ากันอะนะครับ Trump เนี่ย คือต้องเป็นคนมั่นใจมาก ๆ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดเลย คิดว่าตัวเองถูกทุกอย่าง อะไรที่แบบว่าตัวเองมีผิดมีคดี ก็โยนไปเลยบอกว่า "อ๋อ นั่นมันเป็นเกมการเมือง เราไม่ผิด เราไม่เคยทำอะไรผิดมาก่อนนี้เลย" ใช่ไหมครับ ไม่เคยทำอะไรผิดมาก่อน ไม่เคยมีปัญหาอะไร มีแต่เขาเล่นกัน อะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่า คนที่มาเป็นผู้พิพากษาเนี่ย ก็เนี่ยแต่งตั้งมาจากฝั่ง Democrat ทั้งนั้นนะครับ มันถึงมี bias อย่างเงี้ย มาจากตำแหน่ง Democrat ทั้งนั้น อะไรอย่างเงี้ย คือแกด่ากราดเลยอะ ซึ่งถ้าเป็นประเทศไทย ถ้าออกมาด่าแบบนี้เป็นไงครับ โดนอะไรไหม?
โดนสิข้อหาอะไรข้อหาหมิ่นประมาทใช่ไหมหมิ่นประมาทหมิ่นอำนาจศาลหมิ่นต่างๆคือผมมองว่าประเทศไทยมันเป็นประเทศที่มันมีอ่ากฎหมายการลงโทษเรื่องการหมิ่นประมาทอะเยอะมากแต่ถ้าเกิดคุณมาอยู่อเมริกานะมันจะไม่มีเลยไม่มีเลยคุณจะด่าใครยังไงก็ได้มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับงั้นตอนแรกที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยก็เห็นแบบเฮ้ยมันด่ากันชัดๆเลยอะแบบมันจะมีโฆษณา โฆษณารู้สึกแมคโดนัลด์หรือ Burger King อะไรสักอย่างผมดูตอนนั้นบอกว่าเนี่ย Big Mac ของเราเนี่ยใหญ่กว่าของไอ้ Burger King อีกนะใหญ่กว่าอร่อยกว่าของ Burger King ออกในโฆษณาเลยคุณคิดว่าการพูดแบบนี้ประเทศไทยจะทำได้ไหม Rosie เห่าอะไรบ่นแล้วบ่นเดี๋ยวต้องไปเอามันมา Rosie มันต้องมาเห่าเลยนี่ row come on เห่าอะไรไม่รู้นั่นแหละแล้วก็ทรัมป์นี่ก็ดูอาจจะขี้โกงหน่อยผมกรุ๊ปเลือด B ครับไม่ O ซีรีส์ Hack Your Health บอกอีกว่าที่เราชอบกินสิ่งต่างๆมาจากเพราะว่าแบคทีเรียในลำไส้สั่งการอันนี้ไม่น่าใช่ครับอันนี้ไม่น่าใช่เลยแล้วที่สำคัญคือไอ้ของความคิดชุดแปลกๆพวกนี้เนี่ยนะคุณคิดได้นะแต่คุณต้องมีข้อพิสูจน์นะครับไม่ใช่ไปให้คนอื่นเขาหาข้อพิสูจน์มาหักล้างกรณีของคุณเพราะว่าของคุณยังไม่ได้รับการพิสูจน์ตั้งแต่แรกนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่มีไม่มีใครทำวิจัยมาว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีใครทำมาวิจัยว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะสรุปแบบนั้นก็ไม่ถูกต้องแต่แน่นอนคนที่กินอาหารแตกต่างกันมันเจอว่ามีกัดไมโครไบโอมที่แตกต่างกันด้วยนะครับส่วนว่าอาหารจะทำให้แบคทีเรียแตกต่างไปหรือแบคทีเรียจะทำให้อาหารแตกต่างไปนั้นคุณต้องไปหาเอาเองนะฮะปัจจุบันนี้ยังไม่มีคำตอบแต่แนวโน้มมันมองว่าการที่คนกินอาหารแตกต่างกันมันทำให้แบคทีเรียแตกต่างกันไม่ใช่ทางตรงกันข้ามนะครับ หุ่นยนต์สามารถโกหกมนุษย์ได้หรือเปล่า ตอนนี้เอไอสามารถโกหกมนุษย์ได้แล้วนี่ใช่ไหมได้ดูข่าวไหมฮะเอไอสามารถโกหกมนุษย์ได้แล้วงั้นต่อไปก็ต้องเตรียมระวังนะครับว่าจะเจอเรื่องของ Fake News นะครับข่าวปลอมต่างๆที่คุณจะเชื่อเอไอมากๆนะฮะแล้วบางทีพอมันเป็น Deepfake เนี่ยคุณก็ไม่สามารถแยกได้เลยอย่างเอาหน้าผมไปแล้วก็ทำ Deepfake แล้วก็พูดให้คุณฟังอย่างเงี้ยคุณจะคิดว่าเป็นผมพูดจริงๆอย่างเงี้ยมันทำได้แล้วนะมันไม่ได้ทำไม่ได้นะฮะซื้อทำงานรีดเองไหมหรือส่งรีดรีดเองครับ ทำเป็น President จีนเต็มปวดหัวแน่ก็ก็ส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่ามันต้องสู้แบบต้องสู้กับจีนนะครับเป็นที่ไทยคงแก้รัฐธรรมนูญให้โอบามากลับมาได้นั่นสิเครื่องสีขาวๆบนโต๊ะคืออะไรมันเป็นเครื่องทำโซดาครับมีคนบอกว่าทรัมป์จะหยุดสงครามที่กำลังมีในตอนนี้ผมว่าทรัมป์นี่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคุณไม่สามารถวิเคราะห์อะไรเขาได้เลยเขาอยากจะทำอะไรก็อยู่ๆจะทำขึ้นมาเฉยๆนะครับแล้วทำก็ต้องทำด้วยใช่ไหมเขาอาจจะหยุดสงครามก็ได้นะจะหันไปจับมือกับปูตินแล้วก็หยุดการส่งเสริมยูเครนขึ้นมาเฉยๆเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะอ้างว่าแบบมันเรื่องอะไรที่เราจะต้องเอาตังค์ตั้งหลายหมื่นล้านไปให้ ทางยูเครนเขาเราเอามาใช้เองน่าจะได้ช่วยพัฒนาอะไรได้เยอะแยะเอามาจ่ายตังค์ให้ประชาชนจะดีกว่านะเขาก็ต้องอ้างแบบนี้นะครับหลายๆอย่างแต่ว่ามันยังมีเรื่องหนึ่งซึ่งแบบทาง Republican ก็จะมีปัญหาอยู่เรื่องของ abortion rights นะครับเรื่องของการทำแท้งนะซึ่งทาง Republican เนี่ยเขาต่อต้านการทำแท้งเสรีซึ่งแบบทางอเมริกานี่การทำแท้งเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะครับว่ามันควรต้องทำได้สิวะถ้าฉันไม่อยากจะมีลูกก็ต้องทำได้ อันนี้คิดแตกต่างจากประเทศไทยนะประเทศไทยนี่คือเขาไม่ได้แบบอยู่ๆทำแท้งได้อย่างเสรีนะครับที่อเมริกาเนี่ยทำได้เฉพาะบางรัฐแล้วก็คนที่เห็นด้วยก็มีการผลักดันว่าควรจะต้องทำได้ทุกที่นะไม่มีข้อกำหนดใดทั้งสิ้นอย่างเงี้ยส่วนคนที่ทำไม่ได้เนี่ยที่ไม่ให้ทำเนี่ยบางทีไปไกลถึงแม้กระทั่งแบบต่อให้คุณโดนข่มขืนก็ทำไม่ได้มันขนาดนั้นเลยนะฮะ ซึ่งแบบมันโหดมากนะคนที่แบบไม่สนใจอะไรมันก็บอก
คุณโดนข่มขืนมาถ้าคุณมาช้าคุณก็ห้ามทำอยู่ดีอ้าวอะไรวะเนี่ยใช่ไหมครับเลื่อนไปเจอคลิปคนชื่อซันนี่จาวาลาอืมคิดการไกลเดาใจนามสกุลจาวาลาจริงๆก็มีหลายคนเนาะมีมีเยอะเลยอะบางคนเขาก็ดีแต่มันมีคนหนึ่งที่ไม่ดีนะครับผมมองแล้วมันมีอยู่คนหนึ่งเลยที่ผมแบบน่ารำคาญมันมากๆมันเคยมาแบบท้าทายด้วยคนนี้เป็นคนที่ต่อต้านวัคซีนแบบชัดเจนนะแล้วก็เชื่อใน CDS เชื่อในอะไรสักอย่างแล้วก็เอาไอ้ลุง Whitecloth เนี่ยไปคุยด้วยหลายอย่างแล้วนะคนนี้ก็พูดจาไม่ค่อยดีนะหลายๆครั้งอืมงั้นจาวารามีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในคนเดียวกันบางทีคนนามสกุลเดียวกันเขาก็ไม่ได้รู้จักจาวาราทุกคนนะครับดูซีรีส์ก็ดีนะรู้สึกหิวอาหารแบบเจาะจงไม่เคยนะเคยแค่อยากจะกินอะไรสักอย่างนะครับวันนี้บอกว่าจะเล่าเรื่องครอบครัวหรือเปล่าไม่น่ามีนะไม่รู้ว่าไปได้ยินมาจากไหนเหมือนกันแต่อย่างน้อยผมไม่ได้เล่าแล้วกันไม่ได้พูดตรงไหนว่าเล่านะ มีเรื่องราวที่คับแค้นใจมาออกกำลังกายรีดจนหมดแรงแล้วก็ไม่หายนอกจากออกกำลังกายแล้วไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเลยสามารถทำยังไงให้ออกจากภาวะนี้คือก็ต้องทำซ้ำๆเดิมอะนะครับออกกำลังกายสมาธิสลับกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหายนะครับอืมบางทีถ้าเรามีแรงแค้นอะไรที่มันมากจนไม่สามารถระบายออกมาได้เราก็ต้องทำวิธีเดิมซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเออ ต้องซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันดีหรืออย่างถ้าเราออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยเต็มที่แล้วมันไม่หายคุณยังมีแรงอยู่หรือเปล่าใช่ไหมบางคนบอกเนี่ยเราวิ่งไปแล้ว10กิโลแล้วมันยังคิดมากอยู่เลยถ้าคุณวิ่งกิโลที่11กิโลที่20ได้หรือเปล่าถ้าถ้าได้วิ่งต่อครับเอาให้สุดเลยเอาให้สุดทางอะไปเลยอะนะครับอืมถ้าเราเหนื่อยแบบเต็มที่เนี่ยวันนั้นมันจะหลับได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เหนื่อยเต็มที่จริงๆมันอาจจะหลับไม่ได้นะครับ ต้องลองค่อยๆดูเครื่องทำโซดาคือน้ำทำ Sparkling Water ก็คล้ายๆอย่างงั้นนะครับแต่มันไม่มีการเติมแร่เติมอะไรเข้าไปในนั้นหรอกนะครับกาแฟโซดาน่าสนุกอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะกฎหมายแปลกๆในหลายรัฐของอเมริกามีมานานแล้วตลกดีนั่นสิค่าใช้จ่ายผู้ที่สอบผ่าน U-Smile แล้วต้องเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ที่โรงเรียนแพทย์เข้าเรียนประมาณเท่าไรและในปัจจุบันในปัจจุบันนี้ไม่รู้ต้องถามรุ่นน้องเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยการสัมภาษณ์เขามักจะให้แบบสัมภาษณ์ออนไลน์ซึ่งมันก็ราคาถูกลงเยอะเลยมันไม่ต้องเดินทางนะครับ ถ้าสมัยผมมันต้องเดินทางอะคือนั่งเครื่องบินมานั่งรถค่าโรงแรมค่าอะไรอย่างเงี้ยคือแค่ค่าสอบรวมๆทั้งหมดก็ประมาณเป็นแสนแล้วอะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าค่าเครื่องบินอะไรเงี้ยรวมไปแล้วก็แบบโอ้โฮน่าจะมหาศาลคือหลายแสนนะผมว่าถ้าคุณจะเซฟๆนะแล้วมาแล้วอยู่รอดให้สบายๆต้องมีสักล้านหนึ่งอะนะครับเซฟๆเลยนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากจะเป๊ะๆเลย300,000นะครับนี่คือต้องเป๊ะมากนะคุณต้องแบบวางแผนทุกอย่างไว้อย่างดี แล้วมันจะหมดแบบใกล้ๆ300,000พอดีเลยนะถ้าให้ผมเดานะอืมตึงส้นคอหลังเอวควรออกกำลังกายแบบไหนดีถ้าตึงแบบนั้นเนี่ยการทำโยคะในการยืดกล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าจะต้องทำเนาะลองไปหาท่าต่างๆทำดูนะครับหรือบางคนก็ถ้าให้ดีถ้าเป็นผมทำผมก็จะโหนบาร์นะแค่โหนไว้เฉยๆมันก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันก็ช่วยอะไรได้เยอะหน่อยนะครับอืม มีไลฟ์หนึ่งที่มีคนถามเรื่องคนที่ทำร้ายสัตว์บอกว่าถ้าเห็นจะอัดมันเลยทำให้รู้สึกว่าสมัยเด็กๆน่าชกต่อยบู๊แหลกเลยใช่ครับผมเนี่ยตัวโหดเลยใครท้าเนี่ยต่อยทันทีนะครับไม่ต้องสนใจหน้าอินหน้าผมอาจารย์อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้าก็ต่อยนะมาท้าตรงนี้เราไม่สนใจเลยนะครับงั้นผมเนี่ยสายลุยมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ามันจะเข้าใจในชีวิตได้เร็วเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราไปเจอคนที่เขาเก่งกว่าแล้วเราจะทำยังไงนะตัวใหญ่กว่าแรงเยอะกว่าเราจะทำยังไงสมัยนั้นก็คือก็ต้องทำให้ตัวเองแกร่งกว่าเดิมสิต้องทำให้ตัวใหญ่กว่าเดิมนี่ก็สำคัญนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีอื่นเช่นวิธีในการใช้สมองใช้ความคิดใช้ความเก่งอย่างอื่นเอาเข้าว่านะครับหรือบางทีต้องผสมกันทั้งคู่นั่นแหละมันถึงจะใช้ได้นะครับ
ยินดีต้อนรับคุณเอมี่เข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับเป็นไงเมื่อวานนี้อยู่ๆก็ดราม่าเรื่องสัตวแพทย์ขึ้นมาเฉยเลยนะอันนี้ผมก็แบบประหลาดใจเหมือนกันเพราะว่าเราแค่วิเคราะห์เรื่องน้องเข้าสากแล้วก็แบบเฮ้ยมีสัตวแพทย์แบบดราม่าแบบมหาศาลมากมายมีคนส่งบอกว่าเอ้ยจะไปบอกสัตวแพทย์สภาอะไรสักอย่างด้วยสภาสัตวแพทย์อะไรเนี่ยนะฮะเราก็งงให้มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยคุยไปคุยมามันมันมีจุดที่ผมพูดผิดนั่นแหละผมก็แก้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเรื่องของบาร์บีเซียว่ามันจากไอตัวอะไรตัวหมัดและตัวเห็บสักอย่างหนึ่งนะฮะอันนั้นแก้ไปแล้วนะแต่พอคุยไปหลังๆมันก็มีคนบอกตรงนั้นก็ไม่ถูกตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เพี้ยนแล้วนะเพราะว่าอย่างของเขาเนี่ยการให้เซฟไตรโซนกับด็อกซิไซคลินเนี่ยมันเป็นยาที่ทำงานกันคนละประเภทนะเซฟไตรโซนเป็นยาที่เราเรียกว่าแบคทีรีไซดอลคือมันฆ่าแบคทีเรียส่วนไอ้ด็อกซิไซคลินเนี่ยเป็นแบคทีเรียสแตติกคือมันหยุดยั้งการทำงานของแบคทีเรียแล้วมันต้องปล่อยให้แบคทีเรียมันตายไปเองนะครับคือโดยทฤษฎีแล้วยากลุ่ม2กลุ่มเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันไม่ได้นะครับก็คือโดยทั่วไปยาที่มันใช้ฆ่าแบคทีเรียมันจะทำงานได้ดีตอนแบคทีเรียกำลังแบ่งตัวนะครับแต่ถ้าแบคทีเรียมันหยุดแบ่งตัวปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำงานได้นะมันก็เลยเป็นที่มาของการที่บอกว่าเฮ้ยเราด็อกซี่กับเซฟไทรโซนมันร่วมกันไม่ได้นะโรซี่เฮาอะไรนะบนแต่จริงๆในทางของคนเนี่ยเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยนะครับยา2กลุ่มที่เราให้คู่กันได้เนี่ยก็มีประจำนะเซฟไทรโซนด็อกซิไซคลินใช้ในคนที่เป็น severe leptospirosis หรือโรคฉี่หนูนะครับก็ได้นะครับหรือปอดอักเสบปอดบวมเราก็ให้ตัวเซฟไทรโซนกับแอซิโทรไมซินก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือว่าอะไรทำนองนี้เราก็มีการผสมยา2อย่างเข้าด้วยกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทางสัตวแพทย์เขามีคอนเซ็ปต์ที่ว่าห้ามให้ยากลุ่มที่เป็น bactericidal กับ bacteriostatic เนี่ยถ้าถามผมนะผมว่าเนี่ยคือจุดที่น่าจะต้องพัฒนาของสัตวแพทย์แล้วนะฮะเพราะว่ามันต้องมีเหตุผลอื่นนี่แหละที่เราอาจจะลองมาพิจารณาดูซิว่าไอ้ที่เราใช้กันมาตลอดเวลามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือไม่ก็ลองรีวิวเคสดูก็ได้ว่าเคสที่แบบเสียชีวิตหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตอนแรกเราให้ยาแค่ตัวเดียวไหมนะครับอย่างถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนหนึ่งมาด้วยอาการ septic shock คือการติดเชื้อหรือเราสงสัยว่าติดเชื้อรุนแรงนะครับมีไข้ความดันตกนะครับอย่างเงี้ยมาถึงมือผมก็จะต้องเดาแล้วว่ามันเชื้ออะไรที่ทำให้เป็นแบบนั้นนะฮะเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าวันนั้นคือเชื้ออะไรเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเพาะเชื้อหรือตรวจนะฮะเราก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อที่มันครอบคลุมไปทั้งหมดโดยที่ไม่เกี่ยงว่ามันคือยากลุ่ม bactericidal หรือ bacteriostatic ให้ร่วมกันก็ได้นะในทางการแพทย์เราให้ร่วมกันประจำเลยนะไม่เห็นมันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเลยนะแล้วผมก็คิดว่าถ้าทางสัตวแพทย์ก็น่าจะต้องมีชุดความคิดที่คล้ายกันเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าเป็นจากเชื้อที่ต้องใช้ด็อกซิไซคลินเราสงสัยว่าเป็นเชื้อที่ต้องใช้ด็อกซิไซคลินคุณแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นเชื้อนั้นตัวเดียวมีความมั่นใจขนาดไหนที่ว่าเป็นจากตัวนั้นตัวเดียวและถ้าเกิดคุณให้ไปแล้วมันไม่ใช่ล่ะแล้วยาที่มันจะต้องใช้เนี่ยมันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเราทำยังไงล่ะหรือบางทีมีเชื้อโรค2อย่างปนกันนะครับเพราะว่าในทางการแพทย์เนี่ยมันมีเชื้อโรคบางอย่างซึ่งเราเจอ2อย่างปนกันเช่นสมมุติคุณเป็นพยาธิตัวหนึ่งชื่อ Strongyloids นะครับ Strongyloid เนี่ยมันสามารถที่จะไปได้ทั่วร่างกายเลยแล้วบางทีถ้าคุณให้ยาฆ่าพยาธิอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ตายแล้วคนก็จะตายแทนเหตุผลก็เพราะว่าในการที่พยาธิพวกนี้มันเข้าไปทางเดินอาหารเข้าไปสู่ร่างกายตามที่ต่างๆทางเดินที่มันทะลุเข้าไปนี่แหละมันเอาเชื้อโรคตามตัวมันเข้าไปด้วยนะครับก็เลยจะเกิดอันนึงที่เราเรียกว่า polymicrobial sepsis คือการติดเชื้อทีเดียวหลายๆชนิดเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราสงสัยว่าเป็น Strongyloid hyperinfection พวกนี้เรานอกเหนือจะต้องให้ยาฆ่า Strongyloid แล้วเราต้องให้ยาฆ่าแบคทีเรียทุกชนิดที่เราคิดออกซึ่งมักจะเป็นยาที่แบบครอบคลุมเชื้อหลายๆอย่างเราจะให้ตัวเดียวไม่ได้นะครับนี่ก็เหมือนกันดังนั้นเวลาที่เรารักษากลุ่มพวกนี้เราอาจจะต้องให้ยาคู่กันถ้าอย่างสัตวแพทย์บอกว่าเราให้ด็อกซิไซคลินตอนเดียวตัวเดียวในตอนแรกอันเนี้ยผมก็ยังเชื่อไม่ได้นะเพราะว่าคุณจะเชื่อตัวเองขนาดไหนว่าตอนแรกมันเป็นเชื้อที่ใช้ด็อกซิไซคลินได้แล้วไม่ใช่เชื้อตัวอื่นนะครับบางคนก็บอกว่าเราใช้เซฟไทรโซนด็อกซีในการรักษาไบบีเซียไม่ได้ก็ถูกต้องมันใช้ไม่ได้นะครับมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันต้องใช้ในการรักษาพวกเชื้อตัวอื่น Ehrlichia Anaplasma พวกนี้ใช้ Doxycycline ได้แต่ว่าถ้าเป็น Babesia ก็ไม่ได้นะครับ Babesia ในคนเนี่ยเราจะใช้ยา Atrovacone กับ Azithromycin นะครับแต่ในของหมาเนี่ยมันใช้ Imidacloprid แล้วผมก็ได้ความรู้ตรงนี้เหมือนกัน
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราให้ Doxycycline แล้วตอนแรกคุณจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ Babesia นะครับแล้วไอ้สิ่งที่คุณตรวจเนี่ยต้องแยกนะเพราะว่ามันในทางการแพทย์มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังอย่างเลยก็คือชุดตรวจเนี่ยมันมีชุดตรวจที่ตรวจแอนติเจนตรวจแอนติบอดีแล้วก็ตรวจ PCR 3ชุดนี้ไม่เหมือนกันเลยถ้าเกิดชุดตรวจของคุณดันเป็นการตรวจแอนติบอดีโอกาสพลาดสูงมากเลยครับเพราะว่าแอนติบอดีเนี่ยเวลาคุณติดเชื้อเข้ามาแล้วโอกาสที่มันจะขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นในวันแรกบางที 3-4 วันมันก็ยังไม่ขึ้นต้องผ่านไปเป็นอาทิตย์มันถึงจะขึ้นดังนั้นถ้าเกิดคุณใช้ชุดตรวจที่เป็นแอนติบอดีตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าเคสนี้ไม่ได้เป็นเชื้อที่คุณตรวจเนี่ยนะอันเนี้ยอาจจะพลาดได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่แอนติบอดียังไม่ขึ้นเหมือนคุณตรวจ HIV ถ้าคุณไปรับเอดส์มาวันนี้เนี่ยคุณจะยังไม่มีการตรวจแล้วแอนติบอดีขึ้นหรอกครับมันต้องรอเวลาเลยนะอยู่ๆมันไม่ขึ้นแน่นอนนะฮะทีนี้และการตรวจอีก2อย่างแอนติเจนอาจจะไวหน่อยนะครับเป็นการตรวจหาตัวเชื้อ PCR ตรวจหารหัสพันธุกรรมของเชื้อนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบตรวจปุ๊บเจอปั๊บนะฮะมันอาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจอยู่ดีเช่นบางอย่างก็ต้องเลยวันหนึ่งไปอย่างเงี้ยเลยหลายวันก็ด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นในกรณีแบบนี้เราต้องให้ยาครอบคลุมทุกอย่างที่เราคิดถึงจะไปให้เลือกตัวเดียวอันนี้ไม่ได้นะครับงั้นก็ต้องไปดูนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่ามันต้องไปดูหน้างานผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ยาตัวไหนอยู่นะในน้องข้าวสารนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมก็บอกชัดเจนในคลิปว่าเราวิเคราะห์ในกรณีถ้าสมมุติมันเป็นคนนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอเราวิเคราะห์ในทำนองเป็นคนแล้วก็ตอนสุดท้ายเราก็ให้สัตวแพทย์มาวิเคราะห์ได้มันจะมีดราม่าได้ยังไงไอ้เรื่องนี้คือแบบไม่เคยคิดอยู่ในหัวว่าจะเป็นดราม่าเลยนะดราม่าจนกระทั่งแบบบางคนบอกว่าผมเนี่ยต้องการมาวอร์กับทางสัตวแพทย์หรือไงหรือว่าต้องเป็นก้าวก่ายวิชาชีพคือตั้งแต่ตอนทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกเราไม่ได้จะก้าวก่ายอะไรวิชาชีพนะครับแล้วก็บอกชัดเจนในคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีคนที่คิดลบคิดเล็กคิดน้อยแบบเนี้ยนะเรื่อยๆเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะขนาดนี้แล้วก็ไปโพสต์กันผมก็จะเอาชื่อคนพวกนี้มาโพสต์แล้วก็ตอบเขาเป็นรายๆไปเลยนะครับเพราะว่าในฐานะที่ว่าในเมื่อเขาโพสต์ถึงเราได้เราก็โพสต์ถึงเขาได้จบเรื่องไปเลยนะครับมันไม่ใช่เป็นการที่ว่าเอาชื่อเขามาประจานเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยต้องการให้สังคมสาธารณะรู้อยู่แล้วในเมื่อต้องการให้สังคมสาธารณะอยู่แล้วผมก็สามารถเอาชื่อเขามาตอบให้เห็นเป็นประเด็นว่าเขาโพสต์อะไรแล้วพวกนี้ตรงๆไปเลยก็ได้นะครับอืมดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ผมมองว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบมาเรียนรู้ร่วมกันนะถ้าศาสตร์ทางสัตวแพทย์ยังมีการบอกว่ายา bactericidal กับ bacteriostatic ให้ร่วมกันไม่ได้ผมมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราน่าจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งศาสตร์ในการรักษาเนี่ยหลายครั้งมันก็ต้องตามหลังคนเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับส่องกล้องในสัตว์เนี่ยตอนแรกเอากล้องใครมาส่องครับกล้องคนถูกไหมเออยาบางตัวโอเคคนมันใช้ได้แต่ว่าสัตว์ใช้ไม่ได้อย่างแมวห้ามกินพาราเซตามอลอย่างเงี้ยอะก็มีแบบนั้นเหมือนกันถูกไหมมันก็ไม่แปลกอะไรนะครับเราให้พาราเซตามอลในแมวไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้มันแน่นอนว่ามีความแตกต่างระหว่างสัตว์กับคนแต่บางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันเพราะว่าเฮ้ยถ้าในคนมันทำแล้วได้ผลเราต้องมาดูว่ามีโอกาสที่จะทำในสัตว์ได้ไหมเพราะว่าถ้ามันได้มันอาจจะช่วยทำให้สัตว์ของเราที่เราเลี้ยงเนี่ยรอดได้มากขึ้นแล้วก็เป็นวิธีที่มันใหม่มากขึ้นก็ได้นะครับอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าผมเนี่ยได้ดูแลหมาตัวเองที่เสียไปช่วงสมัยที่ผมอยู่อเมริกาแล้วหมาที่ไทยเสียน่ะตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ยาอะไรนะ ถ้าเกิดว่าให้ยาเฉพาะ Doxycycline หรือยาเรื่องของหมัดอย่างเดียวหรือว่ายาที่ติดเชื้อมาจากเห็บอย่างเดียวโดยที่ไม่ให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นเนี่ยผมจะประท้วงแล้วผมบอกว่าไม่ได้แล้วมันต้องให้เพราะว่าถ้าแบบนี้คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าไม่มีเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นเช่นสมมุติว่าคุณติดเชื้อ E. coli อย่างเงี้ยจากลำไส้เข้ามาในกระแสเลือดคุณจะมั่นใจ100%ได้อย่างไรว่าคุณไม่มีเชื้อตัวนี้อยู่ในร่างกายสุนัขของผมคุณตอบได้ยังไงถ้าคุณตอบว่าผมมั่นใจ งั้นคุณเอาผลเพาะเชื้อมายืนยันครับมันต้องมีการยืนยันเพราะถ้าผลเพาะเชื้อเป็นลบโอเคผมเชื่อคุณได้แต่ถ้าคุณไม่มีผลเพาะเชื้ออย่างนี้ผมเชื่อคุณไม่ได้นะถูกไหมฮะแล้วผลเพาะเชื้อมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเจาะเมื่อเช้าแล้วเย็นนี้ออกเลยไม่บางทีมันใช้2-3วันกว่าคุณจะรู้ผลและในช่วง2-3วันนี้เป็นช่วงที่คุณแบบเถียงผมไม่ได้เลยนะว่าคุณมั่นใจว่ามันไม่ใช่เชื้อตัวนี้แน่นอนโอเค อาการหรือ clinical presentation มันอาจจะเหมือนกับเชื้อที่คุณรู้จัก เช่นแบบนี้ปุ๊บน่าจะเป็นเชื้อกลุ่ม Babesia นะแต่แน่นอนว่าบางอย่างเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีเชื้อตัวอื่นปนบางทีมี2เชื้อมันแทรกซ้อนซึ่งกันและกันเหมือนอย่างกรณีของ
strong T-Roid เมื่อกี้ที่ผมเล่ากับบางกรณีมันเป็นเชื้ออีกตัวหนึ่งแต่อาการดันไปคล้ายกับอีกตัวหนึ่งซึ่งในทางการแพทย์เราก็เจอเยอะแยะไปนะครับอยู่ๆมีไข้ขึ้นมาสูงๆเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงเป็นเชื้ออะไรนะครับในทางการแพทย์บางคนมีเพลียไข้ช็อกนะครับบางคนมาด้วยปวดมวนท้องด้วยแล้วคิดว่ามันสงสัยต้องเป็นอะไรในท้องสักอย่างหรือเปล่าแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อที่อยู่ในท้องนะครับเอาปรากฏว่ามันเป็น Staphylococcus sepsis ถ้าเกิดว่าเราให้ยาเฉพาะของในท้องเนี่ยเราก็ให้ยาต้านแกรมลบกับต้านแอนแอโรบิกนะฮะอาจจะเป็นเซฟิพีมหรือเซฟไทรโซนหรือเมโทรไนลาโซนอะไรพวกนี้หรือว่าเราจะให้เป็นกลุ่มไพพาราซิลินอะไรพวกนี้หรือเมโรเพเนมในคนที่แบบเรารู้ว่าเขามีโอกาสดื้อยาเยอะๆให้แค่นี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดสมมุติว่ามันเป็น Staphylococcus ที่ดื้อยากลุ่มนี้มันต้องให้แวนโคไมซินครับแล้วคุณไม่มีทางแยกออกระหว่าง2ภาวะนี้แล้วผมก็เจอมาอย่างนี้บ่อยๆประจำที่ว่านี่มันออกมาเป็นเชื้อตัวนี้นะสุดท้ายเราก็สามารถลดยาได้เราไม่ได้ให้ยาคู่กันไปตลอดแต่ว่าเรารู้ว่าตัวนี้ไม่ใช่เอาออกอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันผมก็มองว่ามันก็แปลกดีที่มีการดราม่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าเราไม่ได้มีเจตนาอะไรไปวุ่นวายอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับเราก็แค่วิเคราะห์ของเราไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยผมก็อธิบายเท่าที่ผมอธิบายได้แล้วเนาะดังนั้นถ้าผมก็เขียนชัดไว้ในคอมเมนต์ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอะไรที่ผมอธิบายไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปลองดูสิ่งที่อธิบายไปแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆจะมาบ่นไม่ให้เกียรติอะไรงี้ผมชนเลยนะชนเต็มๆเลยคือเพราะว่าถ้าเราให้เกียรติคุณแล้วคุณยังคิดว่าเราไม่ให้เกียรติคุณก็เงียบซะหรือถ้าโพสต์ก็ไปโพสต์ในทิศทางของตัวเองก็ได้แต่ว่าในช่องผมเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยแต่เดิมเป็นสายลุยอยู่แล้วถ้าใครลุยมาผมก็ลุยกลับนะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะครับเราชนแหลกแน่นอนนะแต่อะไรที่เราอธิบายกันได้แล้วก็พูดแล้วก็อธิบายกันธรรมดานะครับงั้นเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะฮะแน่นอนว่าถ้ามีสัตวแพทย์มาฟังผมพูดในตอนนี้เขาอาจจะแบบโกรธนี่มันไม่สำนึกเลยเดี๋ยวคุณต้องมองประโยชน์ของคนไข้เป็นที่ตั้งดูซิว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาอะไรไหมนะฮะแต่ผมแน่ใจว่ามันมีอย่างหนึ่งซึ่งเขาอาจจะไม่ค่อยชอบหน้าก็คือว่าเฮ้ยอย่างนี้พูดเหมือนกับสัตวแพทย์เนี่ยไม่มีความรู้เลยเหรอต้องมาฟังหมอคนอะไรเงี้ยผมบอกว่าไม่ใช่มันคนละประเด็นกันเลยนี่คิดอะไรก็ไม่รู้นะฮะถ้าแค่คิดแบบนี้ก็คือใจแคบสุดๆเราไม่ต้องสนใจว่าเป็นหมอหมาหมอคนหรือหมออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองมันต้องทำนะครับเราไม่ได้มาสั่งให้คุณทำอะไรถูกไหมเพราะสุดท้ายคนที่รักษาคือไม่ใช่ผมแต่เป็นสัตวแพทย์เขาต้องแบบเป็นคนตัดสินใจเองว่าเราจะใช้อะไรในการรักษาคุณอาจจะสุดท้ายไม่ยอมเปลี่ยนอะไรก็ได้เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องมันดีอยู่แล้วนั่นก็แล้วแต่คุณมันไม่เป็นเรื่องที่ผมจะต้องไปก้าวก่ายอะไรเนาะรูปตาเนี่ยเหรอชนนี่ชอบดูตาแต่ชนก็ซื้อเสื้อไปเนาะน่าจะไปเอามาลองใช้ได้นะครับ ผมไม่เคยทำคลิปเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดแต่เคยเล่าไปแล้วนะครับในไลฟ์สักไลฟ์หนึ่งนี่แหละนะครับข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวมันไม่มีข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวนะครับมันมีแต่หน้าที่ของมันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับอืมก็เดี๋ยวลองเล่าคร่าวๆดูก็ได้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับคือตัวแรกก็เป็น Neutrophil นะ Neutrophil เนี่ยมันจะเป็นเม็ดเลือดที่มันมีปริมาณเยอะที่สุดในหมู่เม็ดเลือดขาวเสียส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะมีถึง70%ของเม็ดเลือดขาวทั้งหมดนะตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการกำจัดพวกแบคทีเรียทั่วๆไปนี่แหละนะมีแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายตัวนี้ก็ไปกินมันก่อนเลยนะครับรองลงมาก็เป็นตัว Lymphocyte เนี่ยจะมีแบ่งแยกย่อยชนิดลงไปหลายตัวหลายอย่างเลยแต่เอาง่ายๆคือมี T cell กับ B cell แค่นั้นเองแต่ว่ามันจะมีตัวอื่นๆเช่นถ้าเกิดว่าใครไปเรียนก็จะแบบcytotoxic T cell helper 1 helper 2 T cell helper 9 helper 17 T cell นะครับ regulatory T cell memory T cell คือแบ่งแยกย่อยไปจนข้าพเจ้าคืองงเลยนะครับแล้วก็ถ้าคนที่ไม่อยู่สายนี้ก็อาจจะงงว่ามีตัวอะไรพวกนี้เยอะแยะนะ follicular T cell follicular B cell อะไรเงี้ยนะฮะเอาเป็นว่ามันแบ่งเป็น B กับ T cell แล้วกันเป็นตัวที่มันเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันชนิดที่เป็น adaptive หรือภูมิคุ้มกันที่มันต้องสร้างขึ้นมาทีหลังนะครับไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิดตัวพวกนี้น่าจะมีความสำคัญในแง่ของการควบคุมไวรัสต่างๆแล้วก็มะเร็งนะฮะแก้ไขเรื่องพวกมะเร็งนะ
พวกนี้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับตัวต่อไปที่ตรวจก็คือเป็นตัวโมโนไซต์นะครับพวกนี้ก็มันจะสามารถแปลงร่างไปเป็นเซลล์ตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าแมคโครฟาจนะครับแมคโครฟาจก็คือจะไปอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆเราจะเรียกว่า tissue resident macrophage นะครับแต่ถ้ามันอยู่ในเลือดมันจะเรียกว่าโมโนไซต์พวกนี้ก็เหมือนกันไปคอยเก็บกินสิ่งแปลกปลอมตามที่ต่างๆนะฮะได้เหมือนกันนะครับลองลงมาก็จะเป็นตัว eosinophils ตัวนี้ตัวมันเองเนี่ยมีหน้าที่ทำลายพวกปรสิตพยาธิกับเชื้อรานะครับเป็นหลักเลยแต่ว่ามันก็จะมีปริมาณที่สูงขึ้นได้ในคนที่มีโรคภูมิแพ้นะครับมะเร็งบางชนิดโดยเฉพาะมะเร็งที่มีความเกี่ยวข้องกับ T เซลล์นะฮะหรือมะเร็งของตัวมันเองด้วยซ้ำไปที่มันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นได้นะครับบางคนภูมิต่อต้านตัวเองก็จะทำให้มีเรื่องของ eosinophil สูงขึ้นเบนโซฟิลนี่ก็เหมือนกันเบนโซฟิลตัวนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้เหมือนกันนะครับภูมิแพ้แล้วก็บางทีก็เป็นเรื่องของโรคทางพันธุกรรมบางชนิดกับโรคทางภูมิต่อต้านตัวเองบางชนิดเหมือนกันที่จะมีเบนโซฟิลมาเกี่ยวข้องนะครับประมาณเท่านี้ทีนี้ถ้าเราไปตรวจเนี่ยเราก็จะดูปริมาณเม็ดเลือดขาวโดยรวมแล้วก็มาดูเปอร์เซ็นต์ของแต่ละตัวว่ามันเป็นยังไงบ้างมันจะใช้ในการบอกคร่าวๆได้ว่าขณะนี้กำลังมีปัญหาอะไรอยู่นะครับเช่นถ้าสมมติเม็ดเลือดขาวมันสูงมากเนี่ยแล้วไปดูเปอร์เซ็นต์นิวโทรฟิลมันก็สูงไว้เฮ้ยอย่างเงี้ยเราจะสงสัยภาวะอักเสบหรือติดเชื้อซะก่อนนะครับแต่มันไม่ได้ 100% นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเม็ดเลือดขาวปกติหรือเม็ดเลือดขาวต่ำคุณก็เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียแบบรุนแรงได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกว่าผลเลือด complete blood count แบบนี้จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่เราได้แค่สงสัยเท่านั้นเองนะฮะหรือบางทีคุณเป็นมะเร็งปอดอย่างเงี้ยมะเร็งปอดแล้วเจอเม็ดเลือดขาวสูงเจอนิวโทรฟิลสูงเจอได้นะมันไม่ได้แปลว่าคุณติดเชื้อนะครับแต่มันเป็นการบอกว่าไอตัวมะเร็งปอดของคุณเนี่ยมันเป็นแบบแย่มากเลยเม็ดเลือดขาวมันจะเป็นแบบนั้นนะหรือถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขารถชนมาบาดเจ็บทั้งร่างกายหรือไฟลวกทั้งร่างกายแบบนี้เนี่ยอาจจะมีเม็ดเลือดขาวสูงแล้วก็มีนิวโทรฟิลสูงได้พวกนี้เราจะเจอเพราะว่ามีการอักเสบในร่างกายไม่ได้เป็นจากการติดเชื้อนะครับอย่างไรก็ตามนี่เป็นการตรวจช่วงเวลาเดียวไม่ได้ติดเชื้อในวันนี้ไม่ได้แปลว่าต่อไปมันจะไม่ติดเชื้อไม่งั้นเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าเนี่ยมารักษาที่โรงพยาบาลแล้วตอนแรกหมอไม่เห็นบอกเลยว่าติดเชื้อทำไมมา5วันแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดแย่ไปเลยอย่างเงี้ยคือวันแรกมันไม่ติดเชื้อครับมันมาติดเอาวันที่3ที่4ก็ได้นะมันไม่ได้แปลว่าเขาติดเชื้อมันตั้งแต่แรกนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจหน่อยนะครับว่ายังไงบ้างนะครับศูนย์ลิมโฟไซต์เนี่ยมันก็จะบางทีก็เป็นการบ่งบอกการติดเชื้อไวรัสในร่างกายได้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงขึ้นโดยทั่วไปลิมโฟไซต์จะมีสักประมาณ 20% นะถ้ามันอยู่ๆมันมีแบบ 40% ขึ้นมาเลยเนี่ยมันอาจจะเข้าได้กับภาวะที่มีการติดเชื้อบางชนิดก็ได้นะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นไข้เลือดออกอย่างเงี้ยนะครับไข้เลือดออกมันก็จะมีลิมโฟไซต์ออกมาเราจะเรียกว่า atypical lymphocyte ซึ่งตัวมันจะดูใหญ่ๆหน้าตาประหลาดๆหน่อยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นจากไข้เลือดออกก็ได้นะครับแบบนั้นเป็นต้นนะฮะนี่แหละก็คร่าวๆเรื่องของเม็ดเลือดนะดังนั้นเวลาที่เราดูค่า complete blood count เนี่ยเราไม่สามารถดูมันเดี่ยวๆได้นะเราต้องดูคู่กับอาการแล้วก็สิ่งที่คนไข้มาหาเรานะฮะมันจะแบบอย่างนี้คนนึงเขาบอกว่าเราน่าจะเป็นโรคติดเชื้อแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้างานเราดูนี่ไม่ใช่โรคติดเชื้อนี่จะเป็นจากแผลไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือว่ามีการอักเสบในร่างกายเยอะก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นมันต้องดูเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับขอบคุณคุณอิสริยานะครับที่สนับสนุนมานะครับทำไมทำ LC ได้20 วิมีกล้ามท้องเส้นข้างขึ้นเฉพาะเวลามันม้วนสะโพกขึ้นแต่พอเชิงการคว่ำหรือนั่งพุงยังเป็นหนังตะลุงแก้ยังไงดีอย่างนั้นมันต้องแก้ที่ตัวไขมันก่อนเลยครับคือไขมันก็บดบังกล้ามเนื้อของเราในบางท่านะครับเราก็ต้องเอาไขมันออกก่อนมันไม่มีวิธีแก้อย่างอื่นนะนอกจากเอาไขมันออกเราจะออกด้วยการออกกำลังกายหรือเราจะไปดูดออกนั่นก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะครับโรคข้อกระดูกสันหลังยึดติดจะรู้ด้วยการตรวจทางพันธุกรรมเท่านั้นหรือว่ามีการตรวจอย่างอื่นอะไรบ้างที่เข้าข่ายเป็นโรคนี้หมอแจ้งโรคนี้หลังจากการตรวจไม่พบรูมาตอยด์ SLE และส่งตรวจโรคนี้อันนี้น่าจะเป็นโรคที่เรียกว่า spondyloarthropathy นะครับมันจะเป็นโรคหนึ่ง
คือจริงๆมันมีตั้งหลายโรคนะไม่ใช่มีโรคเดียวนะ spondyloarthropathy กับโรคอื่นๆที่คล้ายกันนะครับแต่ว่าลักษณะเด่นของมันคือมันจะต้องมีข้อเชิงกรานนะครับที่เรียกว่า SI joint นะครับ sacroiliac joint ตรงเนี้ยมีปัญหานะดังนั้นเนี่ยวิธีในการตรวจเราจะ CT สแกนหรือ MRI ตรงบริเวณนั้นเราก็สามารถเห็นได้นะครับถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยมันแทบจะมีอยู่โรคกลุ่มนี้โรคเดียวเลยไม่มีโรคอื่นเลยที่มันจะเป็นนะครับดังนั้นถ้าเป็นพวกนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องตรวจพันธุกรรมนะเออแต่ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมเช่น HLA-B27 อย่างเงี้ยเราก็จะตรวจตรงนั้นได้นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการตรวจจากร่างกายตรวจตรงกระดูกตรงนั้นแล้วก็มี criteria บางข้อของเขาในการที่จะวินิจฉัยอีกนะครับตรงนั้นก็ต้องไปสอบถามคุณหมอเขานะฮะแต่มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า seronegative arthritis นะครับพวกนี้ก็จะเป็นโรคคล้ายๆรูมาตอยด์แต่ว่าตรวจแล้วไม่มีผลเลือดของรูมาตอยด์ขึ้นนะครับก็จะมีกลุ่มพวกนั้นเหมือนกันซึ่งก็ต้องไปถามคุณหมอโรคข้ออีกทีหนึ่งนะครับมีสัตวแพทย์มาให้กำลังใจด้วยก็ต้องขอบคุณคนนั้นเหมือนกันนะมีเกณฑ์มาซ้ำตลอดเวลานอกสายงานตัวเองก็มันก็เป็นอย่างนี้นะครับคือมันก็เป็นปกติแหละที่จะมีคนคิดแบบนี้ได้นะบางคนเขาก็อ่ายังไงดีอะมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆจนเขาจะต้องหันมาทำอะไรสักอย่างเช่นรายงานไปทางสัตวแพทยสภาหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เขาจะมองอย่างนั้นก็ได้นะแต่ผมก็มองว่าสำหรับผมนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นคือบางคนน่ะมันต้องบอกว่า easily offended คือนิดหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองโดนคุกคามนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรขึ้นมาสักอย่างแน่นอนว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคนเหล่านี้ได้นะครับแต่ผมก็แบบเราก็ชี้แจงให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับในสิ่งที่ผมชี้แจงไปเนี่ยผมมองว่าผมให้ความเห็นครอบคลุมทุกอย่างที่ผมพอคิดได้แล้วนะครับถ้านอกเหนือไปจากนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันแล้วว่าจะทำอะไรให้ได้ดีไปกว่านี้นะครับอืม ได้แค่นั้นเลยคือแต่ถ้าเกิดว่าใครจะมาบอกให้ผมทำนอกเหนือไปจากนี้ก็ต้องมาบอกว่าไอ้ที่จะให้ทำเนี่ยมันคืออะไรนะอ่าผมรับได้หรือเปล่าเพราะบางอย่างผมก็รับไม่ได้ก็ไม่ทำให้บางอย่างผมก็อรุมอร่วยได้ทำให้ได้ก็ทำนะครับแต่การที่ผมออกมาชี้แจงทุกอย่างให้ครบทุกอย่างแบบนั้นผมมองว่ามันใช้ได้แล้วนะมันสุดแล้วนะนะครับบางคนนี่แบบเฮ้ยมีความรู้สึกเหมือนกับการเอาชนะกันซึ่งมันไม่ควรจะเป็นความรู้สึกที่มีในวงการทางวิชาการถ้าจะเอาชนะกันเนี่ยคือแบบอะเฮ้ยผมลองออกมาโพสต์เรื่องของว่าตัวเองผิดเรื่องไหนแล้วไม่ได้แค่นี้ไม่พอจะต้องเอาเพิ่มขึ้นอีกอย่างงั้นอย่างงี้มันจะต้องแบบมีแอกชันให้ชัดเจนน่ะมีการเอาไปลงขอโทษมีการอะไรอะเอาวิดีโอนี้ออกคือฝันไปเถอะครับถ้าจะทำแบบนั้นน่ะมาชนกับผมครับผมไม่มีทางแพ้คุณแน่นอนแล้วผมก็ไม่ยอมคุณแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องพวกนี้ก็เรื่องบางเรื่องเรามีจุดยืนเราผิดเรายอมรับผิดแต่ถ้ามันมากไปกว่านั้นน่ะผมก็ไม่ยอมคุณเหมือนกันนะครับอืมเวลาคนเล่นกล้ามโตๆกันเยอะๆแก่ตัวลงไปเป็น rhabdomyolysis ไม่เป็นครับกล้ามเนื้อสลายมัน rhabdomyolysis ไม่เกิดจากการที่แก่ตัวนะครับแต่แก่ตัวเราจะเป็น sarcopenia อันนี้ซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ ผล CBC ถ้า red blood cell morphology abnormal คือส่วนใหญ่จะเป็น thalassemia ใช่หรือเปล่าต้องไปตรวจ typing ต่อไหมมันต้องดูก่อนว่า morphology ที่มัน abnormal เนี่ยเขาบรรยายไว้ว่าอะไรอะครับเนาะคือมันบอกว่าลักษณะของเม็ดเลือดแดงผิดปกติแต่ในเมื่อเราไม่รู้ว่าผิดปกติอะไรอย่างงี้เราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับอืม บางทีที่เห็นผิดปกติมันอาจจะเป็นจากการไถสไลด์ก็ได้บางทีอาจจะเป็นจากการที่มีเม็ดเลือดแดงขนาดเล็กซึ่งก็เจอในคนไข้ที่มีการขาดธาตุเหล็กก็ได้นะครับหรือมีตัวเป็นซิก้าเซลอะไรเงี้ยนะครับยาวๆอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นมันต้องเอามาดูเลยว่า morphology ที่บอกว่าผิดปกตินั้นมันคืออะไรนะครับทำไงกับเพื่อนที่ร่วมงานรุ่นน้องและเราคอยช่วยเหลือให้กำลังใจยามที่เขาลำบากแต่ตอนนี้เขาไม่เห็นความสำคัญของเราเหมือนพวกเราไม่อยู่ในสายตาแล้วทำยังไงดีครับทำใจเลยครับเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้เราไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้นะสิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องพัฒนาตัวเองให้มันดีมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเก่งกว่าเขานะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยแหละถ้าเขาต้องการมาขอความช่วยเหลือกับเราเราก็ต้องไม่ให้นะครับนั่นเป็นวิธีเดียวเลยที่จะแก้แค้นได้ ขณะนี้คุณต้องยอมนะครับฝืนทนกล้ำกลืนความรู้สึกแค้นใจไม่พอใจไว้ก่อนเพราะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆถ้าคุณมาสายแก้แค้นนะผมบอกคุณอย่างหนึ่งก่อนที่คุณจะแก้แค้นอะไรเนี่ยไม่มีคำว่าสายเกินไป
นะครับ10ปี20ปีหรือตลอดชีวิตชาตินี้หรือชาติหน้าคุณสามารถแก้แค้นได้แต่ถ้าคุณจะแก้แค้นคุณต้องชนะเท่านั้นคุณต้องทำในเวลาที่คุณแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็อีกฝ่ายจะต้องอ่อนแอที่สุดไม่ว่าจะเป็นอ่อนแอในด้านของ academic ในด้านของวิชาการในด้านร่างกายในด้านสุขภาพในด้านอารมณ์ในด้านจิตใจในด้านสังคมในด้านของครอบครัวไม่ว่าเขาจะอ่อนแอด้านใดด้านหนึ่งเราสามารถจัดการเขาได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นด้านว่าเฮ้ยเรามีผลงานเยอะกว่าเขามีผลงานน้อยกว่าไม่ต้องนะครับไม่จำเป็นต้องรอจังหวะนั้นบางทีเนี่ยจังหวะที่เราจะโจมตีเขาคือจังหวะที่เขาเจ็บป่วยได้ครับเช่นโอ้ตอนนี้เขาป่วยหนักเลยเข้าโรงพยาบาลแอดมิดหนักเลยนี่แหละครับเราเล่นเขาได้ตรงนี้มันไม่ใช่วิธีสกปรกครับมันเป็นวิธีใสสะอาดแต่เราเล่นเมื่อเขาอ่อนแอที่สุดในปัจจุบันนี้เราต้องทำแบบนั้นนะฮะที่สำคัญก่อนที่เราจะเล่นต้องมั่นใจว่าคนที่เป็นพวกของเขาเราดึงมาเป็นพวกของเราถ้าเราดึงไม่ได้เราต้องมีวิธีจัดการให้เรียบร้อยซะก่อนอย่าพลีผลามในการไปทำอะไรในการแก้แค้นมันจะไม่สำเร็จแล้วมันจะเข้าตัวเองนะครับดังนั้นเก่งเราต้องเก่งที่สุดในเวลาที่เราพร้อมที่สุดและต้องไปจัดการในเวลาที่เขาไม่พร้อมที่สุดนะครับนั่นแหละเอาแรงแค้นที่เรามีในปัจจุบันเนี้ยเป็นแรงในการผลักดันขับเคลื่อนแต่มันต้องมีความใจเย็นในการทำให้แรงขับเคลื่อนตัวนี้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดก็เหมือนกับว่าถ้าคุณเปรียบแสงอาทิตย์เป็นพลังงานแรงแค้นของคุณเนี่ยมันโดนถนนโดนอะไรเงี้ยมันก็แค่ร้อนนะแต่มันไม่ทำให้ถนนแตกอะมันโดนเหล็กก็ไม่หลอมละลายแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเลนส์รวมแสงขนาดใหญ่มาอยู่กับคุณอย่างเงี้ยนั่นแหละครับคือความใจเย็นของคุณความใจเย็นที่ใช้แรงแค้นเป็นตัวผลักดันแล้วรวบรวมแสงให้มันเป็นจุดเดียวไปยิงโดนอะไรเนี่ยมันก็แตกสลายได้มันจะกลายเป็น death ray ขั้นสูงสุดในชีวิตของคุณนะครับดังนั้นเนี่ยแรงแค้นมีดีแล้วครับมันจะช่วยผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าแต่คุณต้องรู้จักควบคุมมันด้วยไม่ใช่ให้มีแต่ความแค้นอย่างเดียวแล้วข้าพเจ้าจะทำอะไรตามอารมณ์เนี่ยอยู่ๆแบบเราไม่ชอบหน้าเราไปตะบี้ตะบันต่อยมันเลยเกิดมันมีปืนนะใช่ไหมครับหรือเราแบบด่าเขากลางที่ประชุมเราออกแล้วเรามีตังค์เหลืออยู่ไหมเราทำงานได้หรือเปล่าเราไปสมัครงานที่ไหนมีใครรับหรือเปล่าเกิดไอ้คนนั้นมันโทรไปแกล้งเราที่ทำงานใหม่ไม่ให้รับเราเข้าทำงานเราจะทำยังไงเราวางแผนไว้หรือยังถ้ายังคุณต้องใจเย็นเก็บความแค้นเอาไว้ก่อนคุณยังไม่พร้อมที่จะแก้แค้นนะครับเล่าไว้อย่างนี้ที่เล่าสายนี้เพราะว่าผมก็เป็นสายนั้นเหมือนกันนะดังนั้นผมจะไม่ทำอะไรที่ผมไม่พร้อมจะลุยนะครับจะทำก็ต่อเมื่อพร้อมเท่านั้นนะฮะโกรธง่ายกว่าเรื่องเล็กๆเมื่อฝรั่งชอบพูดว่า snowflake ลองไปใช้บ้างก็อาจจะก็ได้เนาะออกกำลังกายมากไปมันเป็น rhabdomyolysis เหรอครับใช่ครับมันเป็นได้นะวันนี้5ชั่วโมงปรับเซตซูเปอร์เซตจนหมดก็กลัวจะเป็นแล้วไม่ต้องกลัวหรอกครับอย่างนั้นไม่เป็นอะถ้าคุณยังไม่เมื่อยเต็มที่คุณวิ่งไปเลยแต่กินน้ำไม่พอแล้วกันนะครับซื้อข้าวต้มกุ้งมาฝากคนป่วยก็โดนต่อว่าเอาของสกปรกมาให้กินเพราะร้านไม่ดีดึงเส้นกุ้งออกอันนี้เราก็ไม่ต้องคิดมากนะครับถ้าเขาต่อว่าอะไรเราก็มาดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเอ่ออันนั้นมันแบบสกปรกจริงหรือเปล่าถ้ามันสกปรกจริงต่อไปคุณก็เลือกอะไรสะอาดๆมาแล้วกันก็ไปซื้อของในเซเว่นมาให้เขาแล้วกันนะเพราะว่าสะอาดแน่นอนใช่ไหมอาหารกล่องอะไรเงี้ยมาเวฟเอาแล้วกันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเอ่อเราสะอาดแล้วเขายังมาบ่นอย่างงั้นอีกต่อไปเราก็ไม่ต้องไปให้เขาอะครับ เราก็ไม่เป็นไรเขาคงไม่อยากได้ของจากเรามั้งไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปซีเรียสอะไรนะครับเราก็อยู่ของเราที่บ้านก็ได้นะครับเคยทำอะไรให้ผมแคร์หรือเปล่ายังไม่เคยครับปกติผมก็ไม่ได้แค้นใครง่ายๆนะส่วนใหญ่ผมจะแบบแค้นสักพักแล้วก็ลืมไปแล้วก็โยนมันทิ้งเพราะมันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมให้มันหนักหัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางทีคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งด้วยว่าบางครั้งเนี่ยคนที่คุณกำลังโมโหหรือคุณโกรธเกลียดหรือแค้นอะไรสักอย่างอะสุดท้ายบางทีเราต้อง cross path คือต้องมาเจอกันอยู่ดีแล้วบางทีนะถ้าโชคร้ายจริงๆคุณต้องพึ่งเขาเสียด้วยแล้วคุณจะทำหน้ายังไงถ้าคุณต้องพึ่งเขานะครับ มันมีมาแล้วผมก็เคยเจออย่างนี้หลายครั้งเลยแบบผมเกลียดไอ้คนนี้มากเลยต่อยมันหรือแบบด่ามันประจำแล้วสุดท้ายต้องมาพึ่งมันอย่างเงี้ยแล้วคุณจะทำหน้ายังไงคุณจะบากหน้าเข้าไปคุยกับมันยังไงนะครับมันมีวิธีเหมือนกันแหละแต่ว่าคุณจะรู้สึกหนักใจมากในการที่จะทำแบบนั้นดังนั้นเนี่ยอย่าสร้างศัตรูเป็นดีที่สุดแต่ถ้าสร้างศัตรูคุณต้องมั่นใจว่าคุณต้องชนะศัตรูคนนั้นเสมอนะครับ
อย่างเรื่องที่ผมโพสต์เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าวสารเรื่องสัตวแพทย์อะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้ตั้งใจจะต่อกรหรือต่อสู้หรืออะไรกับสัตวแพทย์เลยสักคนนะผมมองว่าแต่ละคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยคือหวังดีหลายคนมากนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็เรียนมาทางนั้นเชี่ยวชาญนะครับตั้งใจจะหวังดีมาเตือนผมแต่บางทีในการเตือนมันก็เกินเลยไปเป็นประชดอย่างงู้นอย่างงี้นะครับผมก็ก็เข้าใจแหละจิตใจดั้งเดิมเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะถ้าเราดูแค่เรื่องที่เขามาว่าเราอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะโกรธก็ได้แต่ถ้าเราไปดูจริงๆเขาเป็นสัตวแพทย์เขาดูแลสัตว์ดีนะเขาเรียนมาก็ดีเขามีเพื่อนอะไรพวกเนี้ยก็ดีถ้าเราดูรวมๆคนๆเนี้ยเป็นคนดีไม่ใช่เป็นคนที่แบบด่าทอเขาไปทั่วแต่มันมีแค่เรื่องนี้เท่านั้นแหละที่เขาไม่ชอบที่เราพูดอย่างเงี้ยเราไม่ควรเป็นศัตรูกับเขาเรามองว่าเขาเป็นคนที่ดีแล้วเราควรจะแบบเฮ้ยเขายังพูดอะไรมาเราก็ฟังโอเคเราอาจจะต้องเข้าใจบ้างว่าเขาต้องโมโหในบางเรื่องซึ่งแบบก็ไม่แปลกใจอะไรเหมือนกับถ้าเกิดอยู่ๆผมมีคนมาบอกผมว่าเฮ้ยเนี่ยโรคนี้ของคนคุณลองไปดูในหมาสิลองถามหมอหมาดูสิว่าเฮ้ยโรคเนี้ยเราต้องเรียนรู้จากหมอหมาบางทีผมอาจจะโกรธก็ได้นะเฮ้ยทำไมข้าพเจ้าต้องเรียนรู้จากหมอหมาวะมันหมาไม่ใช่คนก็ทำนองเดียวกันเขาก็ต้องคิดว่าทำไมหมอหมาต้องมาเรียนรู้จากหมอคนด้วยอะหมาก็ไม่ใช่คนเหมือนกันเออก็ถูกของเขาเนาะมันจะโกรธก็ไม่แปลกอะไรนะครับดังนั้นก็ถ้าคนเหล่านี้ถ้าเราดูรวมๆแล้วเป็นคนดีใช้ได้ก็โอเคแต่มันมีคนหนึ่งซึ่งผมจะชนด้วยก็คือมันมีคนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์อย่างหนึ่งว่าเอ่อไม่เคยจะดูผมเลยเพราะว่าคิดว่าผมเนี่ยหิวแสงนะครับหรืออะไรทำนองเนี้ยมากมายใช่ไหมบอกว่าหิวแสงหรือเอ่ออะไรทำนองเนี้ยพูดไม่ค่อยดีอะนะครับไม่สนใจผมจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับหรืออะไรทำนองเนี้ยถ้าคนพวกเนี้ยผมจะชนเพราะว่า1คุณตัวตนไม่มีถูกเปล่าคุณเป็นใครก็ไม่รู้แล้ววิธีในการพูดเนี่ยมันพูดในแง่ลบ2-3อย่างทั้งๆที่ยังไม่ได้ดูอะไรเลย ยังไม่เคยดูแล้วเห็นหัวข้อแล้วเอาไปด่าอย่างเงี้ยเจอกูแน่นอนข้าพเจ้าชนชัวร์นะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องมาเจอแบบเจอกันเลยนะครับเพราะว่าคนแบบนี้ผมไม่เอาไว้แน่ๆนะครับอืมแล้วเราก็ต้องเลือกเป็นคนๆไปไม่ใช่ว่าเราแบบเฮ้ยอะไรไม่ดีกับทุกอย่างนะครับอืมไหลหลังเล่นท่าไหนนอกจาก Face Pull กับ Reverse Fly ก็แค่นั้นแหละครับไม่ต้องเล่นอย่างอื่นแล้วยิ่งแก่ยิ่งอ้วนกินแล้วนอนระบบเผาผลาญไม่ดียิ่งอาจยิ่งผอมแบบไหนเจอเยอะกว่า ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่เคยไปทำสถิตินะครับแต่สำหรับผมสถิติเรื่องนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไรเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ดีทั้งคู่เราก็ต้องมาแก้ไขอย่าให้มันเป็นนะครับข้าวต้มกุ้งถ้วยละ200หนูว่าร้านก็โอเคแล้วถ้าคุณมั่นใจว่าร้านก็โอเคแล้วต่อไปก็ไม่ต้องเอาของไปให้เขาครับง่ายๆเลยนะอย่างที่บอกถ้ามั่นใจแล้วไม่ต้องทำถูกไหมแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ต้องไปดูนะครับ เพื่อนร่วมงานคนนี้เรื่องที่ผมบ่นนะคนละเรื่องกับที่บ่นเรื่องที่บ่นอันนั้นกินเกินกำลังที่จะเอาคืนได้ไม่สามารถท้าทายกับระบบได้ก็ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่คุณสามารถเอาชนะได้แล้วพร้อมทุกอย่างก็ลุยเลยครับแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่แน่ใจไม่พร้อมอย่าให้อารมณ์ความโกรธของตัวเองเป็นที่ตั้งในการทำให้เกิดอะไรที่มันเสียนะครับเสื้อไซซ์เอสรู้สึกคับหรือเปล่าแล้วแต่แบรนด์ครับบางแบรนด์เสื้อตัวเอสก็พอดีเลยบางแบรนด์ก็คับเกินไปนะครับ วันนี้ตั้งใจไม่อ่านทุกคอมเมนต์หรือระบบมันก็ค่าไม่ทราบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ว่าผมก็อ่านแต่ว่าบางคอมเมนต์มันอ่านมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นคำถามอยู่ในนั้นนี่เนาะ Medspine Fusion Trend เฉยๆครับถ้าเป็นผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปทำแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยสบายมันได้มาดริปวิตามินแล้วเราสบายใจอันนั้นก็ทำไปนะครับแต่ถามว่ามันช่วยอะไรแค่ไหนหรือเปล่าเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับอืม ใช่บางทีอ่าคุณอัศยาบอกว่าเราอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วเกินไปบางทีขนาดผมรับฟังเนี่ยมันยังมีคนเขียนเลยว่าถ้าผมเป็นน้ำเต็มแก้วคือแบบมีประชดคำนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยคือผมต้องบอกอย่างงี้ก่อนเวลาที่เราจะคุยเรื่องวิชาการกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วต้องการชี้ให้เห็นจุดบกพร่องจุดผิดพลาดของเขาเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดนะคือการพูดกันอย่างไม่มีอารมณ์เข้าไปใส่ในนั้นไม่ต้องประชดนะครับเมื่อไหร่คุณประชดเมื่อนั้นคุณจะไม่ได้อะไรขึ้นมา แล้วคุณโชคดีมากเลยนะที่มาเจอผมที่ผมยอมฟังคุณนะ
ใช่ไหมเพราะผมมองเห็นว่ามันผิดมันมีปัญหาจริงๆผมก็จะฟังคุณนะครับถึงแม้ว่าคุณจะประชดมาก็ตามนะแต่ผมก็มีเส้นของผมเหมือนกันว่าในเมื่อผมฟังคุณผมอธิบายผมเขียนไว้ในนั้นแล้วมันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องไปอ่านคำอธิบายของผมถ้าเกิดว่าคุณอ่านเสร็จปุ๊บแล้วมันมีข้อโต้แย้งแย้งมารับได้แต่ถ้าคุณยังไม่อ่านแล้วแย้งมาหรือแย้งในสิ่งที่ผมเขียนไปแล้วอันเนี้ยผมจะอัดคุณกลับนะครับผมไม่อยู่เฉยแน่นอนเพราะคนพวกนี้คือแบบมันไร้สาระนะผมเป็นคนที่อ่ายอมในบางอย่างแต่ถ้ามันเลยล้ำเส้นอันนี้ไม่ได้นะครับอืม สัตวแพทย์ปีต้นๆต้องเรียนรวมกับหมอหรือเอ่อไม่นะครับมันไม่ได้มีเรียนรวมกันสำหรับผมมีแต่ปี1เท่านั้นแหละที่เจอสัตวแพทย์บ้างนะครับแต่ว่าปีถัดๆไปเนี่ยไม่เจอเลยนะครับโยคะในผู้ใหญ่ผู้หญิงจะยืดได้มากกว่าผู้ชายมีเหตุผลหรือเปล่ากล้ามเนื้อมันตึงมากกว่าแค่นั้นแหละนะครับในผู้ชายทำไมต้องเรียนรวมกันอันนี้มันอาจจะมีวิชาเลือกที่มันต้องเรียนพร้อมกันก็ได้นะครับซื้อตัวนี้มาจากไทยเลยมีเหมือนไซซ์คนไทยเอ่อ ไม่นะครับตัวนี้จริงๆไซซ์ M ด้วยซ้ำไปไม่ได้ไซซ์ S นะครับอืมนี่จริงเราก็อ่านทุกว่าเราตั้งใจจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วนะผมว่าชนอาจจะอ่านอะไรละเอียดเกินไปหรือเปล่านะครับอืมอ่านละเอียดเกินไปก็มีปัญหาได้เหมือนกันคือบางทีเนี่ยความละเอียดละออมันเป็นเรื่องดีนะแต่ถ้าละเอียดจนเกินไปมันอาจจะทำให้เราทำงานลำบากก็ได้นะอย่างเช่นในทางการแพทย์เนี่ยของผมนะถ้าเราละเอียดลงไปเสียทุกเม็ดไรเงี้ยราวไม่มีวันจบแน่นอนยิ่งยิ่งแบบยิ่งจะเป็นคนคิดมากผมเคยตอนใช้ทุนนะมีพี่คนหนึ่งเขาราวแบบอย่างเยอะอะคืออย่างเยอะนี่คือเก็บทุกเม็ดของคนไข้ทุกปัญหาทุกนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะต้องคิดแล้วคิดอีกคิดวนไปวนมา คนนั้นน่ะโอ้โฮโน่นกว่าจะราวเสร็จตั้งแต่เช้ายันบ่ายก็ยังไม่เสร็จเลย4-5โมงยังราวอยู่เลยผมบอกเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าอย่างงี้เราจะไม่ได้ทำอะไรกันสินะครับคือผมอะเสร็จตั้งแต่ตอนเช้า10โมงผมก็ราวเสร็จหมดแล้วนะครับจะไปราวทำไมถึงโน่นบ่ายโมงคือนอกเหนือจากมันไม่ได้อะไรขึ้นมาคนไข้ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการรักษาแต่อย่างใดแต่มันยังทำให้เราคิดมากนะครับดังนั้นเนี่ยบางอย่างเราต้องใช้กำลังของเราในทางที่มันจำเป็นเช่นถ้าโอเคเรื่องนี้มันเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย การอะไรต่างๆมันต้องละเอียดเพราะถ้ามันพลาดทีหนึ่งมันอาจจะพลาดครั้งใหญ่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นในแง่ของทิศทางบริษัทอ่าทิศทางอะไรพวกเนี้ยการที่ไปยุ่งวุ่นวายกับของหยุมหยิมอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ไปไหนสักทีหนึ่งมันจะไม่ได้กำหนดทิศทางมันจะเดินอยู่กับที่นี่แหละนะครับเราก็ต้องลองดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำมันคืออะไรนะครับไม่ใช่เอาแรงไปลงกับทุกๆอย่างที่เราทำมันจะเหนื่อยเกินไปนะครับอืม ตอนเรียนปี1รวมกับคณะแพทย์มีชีวะออร์แกนิกเคมเป็นต้นปี2ไปเรียนคณะของตัวเองไม่เจอใครใช่ครับมันมีแค่ปี1เท่านั้นแหละที่ต้องเรียนรวมกันวันนี้มีอารมณ์แบบไหนมากที่สุดอืมวันนี้น่าจะมีอารมณ์แบบรำคาญมากที่สุดนะ เพราะว่าถ้าถามเรื่องที่ผมเจอเรื่องของสัตวแพทย์เนี่ยแน่นอนว่าบางอันผมโอเคแต่บางอันผมก็ไม่โอเคนะอันที่ไม่โอเคผมก็รำคาญแต่ว่าเรารำคาญเราโมโหเราโกรธได้เป็นธรรมดาแต่ว่ามันอยู่ที่การแสดงออกของเราว่าเราแสดงออกยังไงนะครับไม่แสดงแบบค้านเขาด่าเขาไปทั่วอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เพราะว่าเท่าที่คุณดูที่ผมเขียนน่ะมันไม่มีตรงไหนที่ผมไปนั่งด่าเขาทั่วไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเราโกรธปุ๊บเราแสดงปั๊บแต่ผมรู้สึกว่า ทำแบบนั้นมันไม่ได้อะไรขึ้นมานะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะปิดกั้นการเรียนรู้ปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเองไปด้วยถ้าเราปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเองเพราะว่าความโกรธของตัวเองนี่มันน่าเสียดายมากเลยนะเราควรจะมีโอกาสที่แบบเฮ้ยเราต้องเก่งขึ้นได้สิใช่ไหมฮะถ้าเราเก่งขึ้นได้เราต้องยอมมีความรู้สึกแบบนั้นก็ต้องบังคับมันให้ได้แค่นั้นเองไม่ได้ยากเลยนะครับอืม CO2 จากมนุษย์หายใจมีปริมาณเท่ากับ7%ของ Greenhouse ทั้งโลกโชคดีที่ Photosynthesis เหล่านั้นก็นำกลับมาเป็นออกซิเจนและน้ำตาลอยากให้เรื่องนี้เล่าในมุมมองแพทย์ผมไม่เคยไปดูว่าเปอร์เซ็นต์ของพ
วกนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์มันยังไงบ้างนะครับก็เลยไม่สามารถตอบได้นะครับแต่แน่นอนว่ามันก็เป็นสิ่งธรรมดาอยู่แล้วว่าถ้าเรามีต้นไม้มากเพียงพอมันก็จะต้องดีมันเป็นการเอาของพวกนั้นมาสร้างสังเคราะห์เป็นคาร์บอนที่อยู่ในตัวพืชเองแล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมานะฮะนี่ก็เป็นปกติดีพูดถึงเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์วันก่อนมีคนมาคอมเมนต์แล้วก็เถียงกับผมในเรื่องของต้นไม้ฟอกอากาศที่ผมเคยโพสต์ไปเมื่อนานมาแล้วนะที่บอกว่าจริงหรือเปล่าที่ห้ามเอาต้นไม้มาวางไว้ในห้องนอนเพราะมันสามารถปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้ซึ่งจริงๆมันไม่จริงนะมันปล่อยออกมาได้เหมือนกันแต่ว่ามันน้อยนะครับคนนั้นก็บอกว่าต้นไม้เนี่ยไม่มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลยนะมันมีแต่ปล่อยเรื่องของน้ำออกมาเท่านั้นเองนะคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีบอกเฮ้ยมันไม่ถูกนะคุณไปหาทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้เขาก็จะเถียงกลับมาว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันก็ผิดแต่คุณจะรู้ได้ไงว่ามันถูกอะไรเงี้ยบอกไอ้นี่บ้าแล้วนะครับเถียงใหญ่เลยนะครับแต่ผมก็แบบรำคาญก็บล็อกทิ้งไปเพราะว่ารู้สึกว่าคนเนี้ยน่าจะสมองไม่ค่อยดีแล้วแหละนะครับคิดอะไรก็น่าจะแย่ๆไปหมดเพราะว่าเขารู้กันทั้งโลกแล้วมันเป็นข้อมูลที่มันเป็นแฟกต์เป็นความจริงว่าต้นไม้มันสามารถสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากกระบวนการหายใจของมันในเวลากลางคืนเวลาที่มันไม่สังเคราะห์แสงถูกต้องแต่ว่ามันก็มีต้นไม้บางประเภทที่มันไม่ทำเช่นนั้นนะฮะมันสามารถที่จะสังเคราะห์อาหารเวลากลางคืนโดยที่ไม่ได้ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเท่าไหร่นะครับก็เป็นต้นไม้พวกที่มันฟอกอากาศพวกลิ้นมังกรพวกสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยการใช้วงจร Crushwortian acid cycle นะครับพวกนี้ได้นะดังนั้นเราก็แบบคนนี้เพี้ยนอะไรไม่ต้องไปคุยกับมันบล็อกมันทิ้งไปเลยดีกว่านะครับบางคนเนี่ยถ้ามันไม่ได้ให้ประโยชน์กับเราในทางใดเลยนะครับแล้วก็มาคัดค้านอะไรที่ไม่ได้มีเหตุผลเราก็ตัดออกจากชีวิตตัวเองไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเก็บมันไว้นะฮะขอบคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะฮะได้ดูการแข่งคาลิสเทนิกระดับโลกหรือเปล่าล่าสุดโทนี่จากเม็กซิโกได้แชมป์อันนี้ไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้ตามเลยนะฮะนานๆก็จะดูวิดีโอที่แบบเขาออกมาสักทีหนึ่งนะฮะคือเราดูแล้วแบบมันทำได้ไงวะเนี่ยนะน่าสนุกมากเลยเสียดายที่รู้จักเรื่องพวกนี้ตอนอายุแบบ30กว่าแล้วอะมันโอกาสพัฒนามันมีแต่มันยากแล้วถ้าผมรู้จักคาลิสเทนิกตั้งแต่ผมเด็กๆนะผมว่าผมทำได้เยอะกว่านี้เยอะเลยเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยผมแรงเยอะมากเลยอย่างเวลาที่โหนอะไรตอนนี้ยังโหนได้ไม่ค่อยนานนะสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องสบายมากเลยเวลาที่ผมโหนอะไรสักอย่างมือเดียวอะผมโหนได้แบบเป็นชั่วโมงนะโดยที่ไม่ต้องลงมาจากที่โหนเลยก็ได้คุณทำได้หรือเปล่าตอนนี้ผมทำไม่ได้เป็นนาทีผมก็ไม่ไหวแล้วแต่เด็กๆเป็นชั่วโมงเลยนะไปเล่นในสนามเด็กเล่นมันจะมีไอ้ที่โหนใช่ปะผมสามารถอยู่บนที่โหนได้โดยที่ไม่ต้องลงมันบนพื้นได้ทั้งชั่วโมงที่พักเที่ยงนั่นแหละเพราะมันเคยมีคนมาท้าบอกว่าจะขอเกาะอย่างเงี้ยแข่งกับผมดูว่าเกาะได้นานเท่าไหร่มันเกาะแป๊บเดียวก็ล่วงแป๊บเดียวก็ล่วงไอ้นี่เกาะไปตั้งชาติหนึ่งทั้งพักเที่ยงไม่ล่วงเลยนะฮะเพราะว่าเราชอบปีนชอบป่ายอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นมันก็เลยแรงลดลงนะครับอืมให้ทิศทางครึ่งปีหลังอย่างไรบ้างเพราะอีก2 วันก็เข้ากรกฎายังไม่ได้มีอะไรที่แบบคิดไว้เลยอะครับเพราะตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบมหาศาลเยอะแยะไปหมดนะครับอืมเดี๋ยวก็ต้องลองดูว่าเราจะทำยังไงดีเหมือนกันนะครับให้กำลังใจก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้กำลังใจมานะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ด้วยนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของเมมเบอร์เราอาจจะตอบอะไรได้ยาวหน่อยนะครับ เขียนอธิบายดีก็อารมณ์เย็นเป็นประโยชน์คือเวลาที่มันเป็นในทางวิชาการนะผมอาจจะมีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งคือเวลาผมเขียนอะไรจะครอบคลุมให้มันครบทุกอย่างแล้วจะไม่เขียนด้วยอารมณ์ต้องเอาให้มันครบจริงๆนะครับผมถึงจะโพสต์นะอืมเอ่อช่วงเช้าไปเพิ่มจอยช่วงบ่ายก็ดีนะครับ เป็นพลังบวกมากใจเรามันต้องหนักแน่นอยู่แล้วนะครับคือผมมองอย่างงี้ว่าเอ่อความใจเย็นมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับดีในแง่ของการควบคุมตัวเองแต่ถ้ามันใจเย็นเนี่ยมันจะความไม่ค่อยมีไฟในการอยากจะก้าวหน้าอะไรเท่าไรนะครับคนที่มีความความร้อนความแรงความบวกอยู่ในตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้เร็วนะครับ ก็เปรียบเสมือนปีศาจนี่แหละมันมีความแบบก้าวหน้าได้รวดเร็วมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ายังใช้ความเป็นปีศาจอยู่เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมพลังที่ออกมาได้มันเลยทำให้สิ่งที่จะทำที่มันต้องอาศัยความละเอียดละออเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย
เราต้องมามีความใจเย็นเพื่อควบคุมพลังงานที่เรามีส่วนไอ้คนที่ใจเย็นตั้งแต่แรกเนี่ยก็ต้องไปสร้างไฟเอาทีหลังเพราะถ้าคุณไม่มีไฟคุณจะไปข้างหน้าไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องมีทั้ง2อย่างอยู่ในคนเดียวกันถึงจะเรียกว่าโอเคดีนะครับนั่นแหละรายการมาแนะนำชื่อรายการ Gen Wit เป็นรายการที่ให้เด็กมปลายแข่งตอบปัญหาวิทยาศาสตร์อ่าใช่รายการพวกนี้เนี่ยผมเคยแบบแต่ก่อนเคยมีรายการพวกนี้นะแล้วผมก็ดูว่าไอ้เด็กพวกนี้มันตอบกันได้ยังไงไม่รู้ยากมากเลยขนาดตอนนี้ผมไปดูผมยังตอบไม่ได้เลยนะครับบางอย่างก็เป็นความรู้ทางการแพทย์นะคือผมไม่เคยยินความรู้ทางการแพทย์เรื่องพวกนั้นมาก่อนว่าเฮ้ยมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอเนี่ยเราเรียนมาเราไม่เจอเลยนะครับแต่ก็แปลกดีโรซี่ได้ของขวัญวันเกิดอะไรบ้างของกินเสียเป็นส่วนใหญ่ครับปี1ได้ขนมเขียนว่าโรซี่น่าจะน่ารักดีนะมวลกล้ามเนื้อของเด็กกับแรงที่ต้องออกมันทำให้เล่นพวกนี้ง่ายเช่นเด็กฝึก Muscle Up ได้ง่ายๆเลยใช่ครับเด็กตัวเล็กอะได้ง่ายกว่า ตั้งแต่ pull up มือเดียว pull up มือเดียวผมไม่ได้ทำได้ตลอดเวลานะอย่างตอนนี้ทำไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะไม่ได้เล่นมานานๆนะครับถ้าเล่นนานๆก็ถ้าเล่นทุกวันอาจจะทำได้แต่ว่าคือผมไม่ชอบเล่นท่าเดิมซ้ำๆตลอดเวลาช่วงนั้นเกิดมีความรู้สึกเราอยากจะครั้งหนึ่งในชีวิตอะทำ one arm pull up สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็เลยฝึกแหลกเลยจนทำได้แต่ตอนนี้แบบไม่เอาแล้วเบื่อแล้วอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าก็ไม่ได้ทำอีกแล้วนะครับไปทำก็ได้มั้งแต่ว่าไม่ค่อยสุดแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งช่วงนี้มาเล่นแบบให้กล้ามมันใหญ่ขึ้นให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นด้วยมันก็เลยแบบยิ่งยากกว่าเดิมเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันถ้าน้ำหนักเยอะมันต้องใช้แรงเยอะขึ้นถูกไหมครับมันเลยไม่ได้แล้วนี่พอเป็นครั้งแรกที่ผมสามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาได้เลย70แล้วมันอยู่เลย70ตลอดเวลานะครับเพราะก่อนหน้านั้นน่ะมันอยู่70ได้แค่แบบวัน2วันแล้วมันก็ลงไปแล้วอะตอนนี้แบบ70 71แล้วก็อยู่เนี่ย71คงที่ตลอดเวลาแล้วแบบดีพอใจแล้วนะครับอืม มีวงดนตรีอะไรที่ผมชอบหรือเปล่าไม่มีเลยครับผมฟังเพลงได้หลายประเภทมากนะครับรีวิวช่องผมครึ่งปีแรกแล้วรีวิว Member ด้วยเอ่อผมมองว่าไอ้ช่วงหลังที่ผมมาทำไลฟ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมสามารถเรียกอะไรอะพูดถึงความเป็นตัวเองหรือแสดงออกถึงความเป็นตัวเองได้มากนะครับซึ่งตรงเนี้ยจะต้องระวังมากๆว่ามันจะมากเกินไปหรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยเส้นทางของคนที่มาทำสายนี้หรือว่า Influencer มากๆแล้วเนี่ยแล้วมีคนติดตามเยอะๆเนี่ยมันจะมีความเหลิงความที่แบบรู้สึกว่าข้าพูดอะไรก็มีแต่ FC เชียร์กันเรื่อยๆจนกระทั่งรู้สึกว่าเราหลงทางเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราพูดอย่างงี้ไป FC เขาก็สนับสนุนเรานี่หว่าเราไปวอร์กับคนนั้น เฮ้ยเขาก็สนับสนุนเรานี่หว่าแสดงว่าสิ่งที่เราทำมันต้องถูกแน่ๆเลยเฮ้ยจริงว่ะนะครับงั้นเราพูดอะไรก็ได้ครับซึ่งผมมองว่าไอ้อย่างเงี้ยแหละมันเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆนะครับสำหรับคนที่จะมาพูดแบบไลฟ์แบบนี้ซึ่งมันกลับไปแก้ไขไม่ได้นะแล้วบางอย่างต่อให้เราระวังมากยังไงก็แล้วแต่มันยังไป offend คนบางคนอย่างเช่นแบบที่ผมทำเรื่องของน้องข้าวสารเงี้ยไม่เคยคิดเลยนะว่าจะไป offend ใครไม่เคยคิดมาก่อนในหัวไม่เคยคิดว่ามันจะมี drama อะไรเลยสักนิดเดียวแล้วมันไป drama ได้ยังไงอันนี้ยังงงอยู่ดีนะครับบางคนบอกว่า ไอ้นี่หิวแสง wannabe ปัญญาอ่อนอะไรก็เฮ้ยเดี๋ยวข้าพเจ้าไม่ได้หิวแสงไม่ได้อยากจะเป็นนสผไม่ได้อยากอะไรเลยสักอย่างคือไม่มีความคิดนั้นอยู่ในหัวเลยนะครับทีนี้เวลาเราจะคิดพวกเนี้ยเราก็จะไปรู้ได้ยังไงว่ามันจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะในเมื่อเราไม่ได้คิดตั้งแต่แรกมันเป็นอย่างนั้นได้ไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็ต้องมีความระมัดระวังตัวเองเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าเรามาทำพวกไลฟ์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองเป็นน่าจะเป็นข้อเสียของผมที่ต้องระวังมากๆนะครับเวลาที่เราจะพูดเรื่องพวกนี้เพราะว่าเวลามีคนติดตามมากๆเนี่ย เอ่อมันจะมี2อย่างที่เราต้องคิดอย่างแรกคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกแล้วก็จนถึงตอนเนี้ยเขาเข้าใจในความเป็นตัวตนเขาเข้าใจเจตนาของเราโอเคนี่ดีแล้วแต่คนติดตามบางคนเข้าใจในเจตนารู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วชอบเป็นพิเศษมีการอวยนะครับแล้วบางทีอวยในสิ่งที่แบบมันไม่ควรอวยมันเลยทำให้เราเชื่อในสิ่งที่แบบเฮ้ยมันไม่น่าเชื่อ เราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแสดงออกมาในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันเนี้ยสุดยอดจะซวยเลยถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบนั้นขึ้นมาดังนั้นผมเลยต้องมาประเมินตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเราพูดมันเยอะเกินไปมันไม่ดีหรือเปล่านะครับ
แต่ที่แน่นอนก็คือผมได้แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นอย่างแต่ก่อนผมไม่เคยเดวิลเลยนะแต่ว่าในเมื่อมันเป็นข้าพเจ้าเป็นตัวตนแบบนี้เราก็ต้องเนี่ยเราก็ต้องเป็นตัวของเราเองอยู่แล้วนะมันเป็นเดวิลแต่ว่าเราต้องเดวิลให้ถูกทิศถูกทางไม่ใช่ว่าเดวิลกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะเป็นธรรมดาส่วนเมมเบอร์จริงๆเราก็เคยเล่าไปแล้วเนาะว่าแบบเราจะยังไงบ้างเราก็อธิบายให้ฟังว่าเมมเบอร์แต่ละคนเนี่ยมีอะไรบ้างจุดบกพร่องจุดเด่นจุดดีคือยังไงบ้างนะครับผมก็คือเล่าไปแล้วก็ไม่ได้เล่าเพราะว่าเราต้องการด่าว่าหรืออะไรนะหรือต้องการแบบมาประชดประชันมาเอามันมาแขวนบนนี้เลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงๆผมก็ต้องการว่าเมมเบอร์แล้วถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขาพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมันก็ดีนี่หว่าใช่ไหมถ้าเราสามารถชี้จุดที่เขามองไม่เห็นได้มันก็น่าจะชี้ได้บ้างเราก็หวังว่าสิ่งที่พูดนั้นคงไม่ไป offend ใครนะครับอืมขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับปล่อยแสงมือกลับด้านไม่รู้มันจะปล่อยออกมาหรือเปล่านี่เหมือนชาวร็อกใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้มันได้ไหมเนี่ยเออได้เหมือนกันเว้ยถ้ามันไม่เท่ากันนะก็ได้เหมือนกันคือยังไงมันให้มันมีอย่างนี้เหรอแล้วถ้าแบบเนี้ยอย่างนี้ไม่ได้แฮะนะครับวานามฟอนต์เลเวอร์ยังไม่ได้ครับ Hungarian Rhapsody เล่นไม่ได้ครับยากไปไม่ได้ฝึกแล้วเด็กที่ได้เหรียญทองคณิตศาสตร์โอลิมปิกถือว่าเก่งพิเศษและเก่งมากเลยครับถ้าเป็นคนคัดเลือกเข้าทำงานจะสนใจคัดเลือกเข้าทำงานหรือเปล่าขึ้นอยู่กับผมจะเอาเข้ามาทำอะไรมากกว่านะครับถ้างานที่ผมใช้เนี่ยมันต้องใช้ตรรกะเหตุผลเยอะๆเนี่ยอาจจะเอามาใช้นะครับที่สำคัญคือเขาจะมาสมัครงานกับผมทำไมผมต้องสงสัยตรงนี้เป็นอันดับแรกเลยนะวันน้ำพุครับฟื้นฟูนิดเดียวทำได้อีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะสัตวแพทย์บอกอธิบายได้ถูกต้องทาง pathogenesis อ่าบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับแผลที่เหมือนสิวที่มุมปากเจ็บเวลาอ้าปากมียาอะไรทาไหมมันอาจจะเป็นสิวจริงๆก็ได้นะใช่ไหมครับคือต้องรู้ก่อนว่าเป็นสิวจริงหรือเปล่าถ้าสิวก็คือการติดเชื้อธรรมดาเนี่ยนะก็ใช้ยาฆ่าเชื้อทาอย่างเช่นพวก Benzac พวกนี้ทาก็ได้นะครับก็จะช่วยได้เหมือนกันแต่ถ้ามันไม่ใช่สิวแล้วก็อันนี้ต้องไปดูแล้วมันเป็นอะไรนะครับสังเกตว่ามีตุ่มน้ำขึ้นบ่อยๆในเท้าข้างเดียวแล้วจำได้ว่าอะไรมันมาพร้อมกับตอนที่เป็น panic มันสามารถเกี่ยวข้องกันได้หรือเปล่าอืมอาจจะไม่เกี่ยวเนาะตุ่มน้ำเนี่ยมันตุ่มแบบไหนอะครับคือถ้ามันเป็นตุ่มเล็กๆแล้วคันๆพวกเนี้ยมันอาจจะเป็นอ่าเรียกว่าแพ้เหงื่อตัวเองdehydrosis ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตุ่มใหญ่ๆที่มีน้ำเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นจากการที่ไปโดนเสียดสีอะไรสักอย่างมานะครับ รายเกมนี้คิดว่าบางส่วนเตรียมแหกตาเอ่อฟังว่าไปออกรายการแฟนพันธุ์แท้เหรออ๋อเกี่ยวกับวรรณกรรมเยาวชนแล้วคนคนนี้ไม่เคยสนใจวรรณกรรมเยาวชนเลยไปแข่งแล้วเตรียมคำถามกันตอนนั้นเอ่อันนี้เคยมีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันเคยมีคนเคยมีคนรู้จักชนะด้วยชนะแฟนพันธุ์แท้รู้จักด้วยแล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่เขาให้อ่านกันแล้วมันอยู่ในนั้นอันนี้เคยได้ยินมานะครับ แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบจะได้ขนาดนั้นนะมันเจ้าตัวก็มีความเก่งพอสมควรนี่แหละนะแพทย์ก็ไม่ได้ดีกันทุกคนใช่นะครับสูตินรีแพทย์ไปโกงแบงก์อยู่ในคุกนะหรือเหมือนกับนี่เลยคือทุกอาชีพมันต้องมีปัญหามันต้องมีคนที่เป็นเจ้าปัญหาอยู่แล้วนะครับว่าอืมคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเราเรียนมาสูงแล้วมันต้องเป็นคนดีเสมอไปอะนะก็เหมือนอย่างที่ที่ทุกอาชีพมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็ลองดูแล้วก็ต้องเจอนะครับถ้าบอดีเวทหรือเคเบิลที่ออก traps ตรงกลางหรือล่างไหมอืมมันก็มีเหมือนกันก็คือเป็นท่าดึงธรรมดาเราแค่ปรับมุมองศาให้มันเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ไหมถ้า trap เนี่ยมันก็ใช้วิธีเดียวกับการใช้แบบlat pull down ก็ได้แต่ว่าเราต้อง pull down แบบมือกว้างหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะช่วยได้มากนะครับนะลูกช้างบอกว่าเราจิตใจดีมากมองอย่างเป็นกลางอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าชอบให้ตัวเองโดนแขวนแปลกดี Harvard มีสัญลักษณ์มือที่บอกว่าเป็นของไม่มีนะครับผมหรือมีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเท้าแบนคืออะไรเป็นอาการของคนอายุมากไม่ใช่ครับมันเป็นตั้งแต่เกิดนะครับเท้าแบนหรือ flat foot นะคือเท้าของคนเรามันควรจะต้องมีโค้งๆอยู่ข้างล่างเป็น foot arch นะครับแต่ว่าบางคนมันไม่มีมันก็แบนอย่างเงี้ยพวกแบนอย่างเงี้ยคือมันจะบางคนมันก็แบบเมื่อยง่ายอะไรเงี้ยก็จะเป็นได้นะแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับคือเราอาจจะใส่รองเท้าชนิดที่มันมีเรียกอะไรตัวนูนๆทำให้เท้าเราแทนที่มันจะเป็นแบนอย่างเงี้ยมันสูงขึ้นมานิดหนึ่งได้นะนั่นก็จะช่วยได้เหมือนกัน บางมหาลัยจะมีสัญลักษณ์อันนี้ไม่มีนะฮะพี่เล็กติดงานฝากสวัสดีก็ฝากสวัสดีด้วยนะครับมีอะไรแนะนำพี่เขาและอยากทราบว่ามองพี่เขาอย่างไรวันนี้ได้คุยกับพี่เล็กอืมมองอย่างไรดีถ้าให้มองนะเขาอาจจะต้องพี่เล็กกับพี่อ๋อที่คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะคือถ้าให้มองก็คงจะต้องเป็นอะไรที่ ทำอะไรที่มีสติหน่อยช้าๆหน่อยอย่าไปรีบนะครับคือรีบแล้วบางทีเราอาจจะหลงลืมหรือพูดออกมาแล้วมันไม่สามารถสื่อความหมายได้ครบถ้วนอย่างที่เราต้องการสื่อนะครับมันก็จะออกมาในแง่นั้นนะฮะดังนั้นเวลาที่เราจะแก้ไขเนี่ยก็คือทุกอย่างเราต้องลองทำให้มันช้าลงมีสตินะครับค่อยๆคิดไม่ต้องรีบออกมาพูดไม่ต้องรีบกระทำดังนั้นนะฮะช้าๆเลยนะ เอากุญแจไปวางตรงไหนอะจำให้ได้นะครับเราวางกุญแจไว้เราก็ต้องกำลังวางแล้วนะหรือเมื่อกี้เราคุยอะไรกันอยู่เราต้องมีสติกับการคุยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาไม่มีสติสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปลี่ยนเรื่องบ่อยคุยเรื่องนี้ข้ามไปเรื่องนั้นข้ามเรื่องนี้ข้ามไปข้ามมาจนกระทั่งข้าพเจ้างงตกลงคุยอะไรกันแน่เนี่ยนะครับแล้วพอคนอื่นเขาตามไม่ทันเราก็โมโหซึ่งมันไม่ใช่ที่เขาตามเราไม่ทันมันเป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนเรื่องบ่อยเดี๋ยวเรื่องนั้นเฮ้ยเดี๋ยวเราลืมไปแล้วหรือเราไม่มั่นใจ ไอ้พวกนี้เนี่ยแหละคือเราต้องกลับไปค่อยๆช้าๆแต่ละเรื่องนะครับมันจะช่วยเราได้มากกว่านะให้ผมมองนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะแก้ได้ไม่ยากอะไรเท่าไหร่นะครับแค่เราต้องเปลี่ยนความเคยชินของเราเท่านั้นเองนะอืมเดวิลมากไปจะไม่เงียบจะไม่เชียร์ก็ดีแล้วครับพระอาจารย์ที่นับถือถูกหลวงตาด่าเช้าแต่เย็นแต่สุดท้ายกลับเป็นพระที่หลวงตาเชื่อใจต่างจากพระที่ไม่โดนด่านั่นสิเนาะเคยไปแข่งรายการ Workpoint ครั้งหนึ่งได้รางวัลมา1,000,000 บาทดีแล้วครับ ถ้าตอบได้แต่นั้นตอบไม่ได้ยังเจ็บใจอยู่ทุกวันนี้ครั้งนั้นไม่มีการเตรียมนั่นสิเนาะวิเคราะห์ผิดออกขายหน้าออกทีวีก็เป็นธรรมดานะครับคนเราต้องมีวิเคราะห์ผิดบ้างนะครับหันมามองตัวเองว่าจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรบ้างเราควรจะต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับคือถ้าเราเป็นคนที่แบบตันแล้วเราไม่ยอมพัฒนาตัวเองหรือเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันดีที่สุดตลอดเวลามันจะไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับอืม Any recommendation for excessive sweat and peeling hands 2องอย่างนี้มันอาจจะไม่ใช่โรคเดียวกันเลยนะครับคือเหงื่อออกเยอะเนี่ยไม่มีอะไรที่มันบอกได้คือข้อแรกเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าคนที่อ้วนเนี่ยเหงื่อออกจะเยอะกว่าปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันร้อนข้างในนะเหงื่อมันก็ต้องออกงั้นถ้าเกิดว่าบอยเฟรนด์อ้วนมากอันนี้แน่นอนว่าต้องลดน้ำหนักลงมาให้มันเป็นปกติเสียก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับถ้าเหงื่อออกกลางคืนก็ต้องไปดูเรื่องของอาหารการกินถ้าเรากินอาหารเยอะตอนกลางคืน กินอาหารรสจัดเหงื่อออกก็เยอะกว่าปกติเพราะอุณหภูมิร่างกายมันสูงขึ้นจากของพวกนี้ได้จากการที่เราเผาผลาญอาหารต่างๆได้นะอุณหภูมิร่างกายเราจะสูงขึ้นเราก็ต้องเหงื่อออกเป็นธรรมดานะครับพวกเนี้ยส่วนไอ้มือลอกเนี่ยต้องไปตรวจเลยว่ามันเป็นจากอะไรบางทีลอกเพราะว่าเราไปจับของที่มันเป็นสารเคมีอยู่เรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวคำถามนี่คือสำคัญตรงที่ว่าเรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะบางคนบอกก็ไม่ได้ทำอะไรนี่มันก็เป็นของมันเอง แต่เราซักประวัติไปจริงๆหรือตามไปดูจริงๆมันไปจับอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นประจำอะจนกระทั่งมันเป็นแบบนั้นนะครับมือก็เลยมือลอกนะ
นี้ก็ได้นะครับนั้นถ้าไม่แน่ใจก็ต้องลองไปหาหมอผิวหนังดูว่าเรามีโอกาสที่เป็นแบบไหนได้บ้างเพราะบางทีลักษณะการลอกมันบอกอะไรได้เหมือนกันนะครับ รีวิวโรซี่ก็เป็นหมาที่ดีเนาะเนี่ยนอนเป็นบุ้งอยู่ข้างๆเลยนี้เลยนะครับโรซี่เขาก็เวลาที่ออกไปนอกบ้านเขาจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะมันจะอยากออกอยากวิ่งอยากจะไปทำโน่นทำนี่ตลอดเวลานะครับก็ตามภาษาหมาเนาะแต่เวลาอยู่ในบ้านก็จะสงบเสงี่ยมเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะเวลาเขาเจอหมาตัวอื่นเขาอยากจะเข้าไปเล่นด้วยเจอเด็กก็อยากจะเล่นด้วยกับเด็กนะครับเป็นหมาที่เฟรนลี่มากๆเลยตัวนี้นะแล้วก็อยากกินด้วย คุณน้ำเคยเป็นเท้าแบนเมื่อก่อนเรียกเท้าแปรแต่ใส่รองเท้าแบบที่ว่าอยู่หลายปีก็หายนะครับแต่ขาชิ่งยังเป็นไม่หายขาชิ่งส่วนใหญ่มันไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยหายเคยมีคนพยายามจะใส่ตัวknee brace ที่มันสามารถที่จะไขให้มันหายเป็นน็อกนี้ได้คือมันค่อยๆเพิ่ม pressure ไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลถ้ามันใช้ในคนที่อายุขนาดเราแล้วนะถ้าตั้งแต่เด็กเนี่ยยังพอทำอะไรได้บ้างอยู่นะครับ พี่เล็กก็ลืมเก่งเหมือนพี่แอลนั่นแหละถ้าลืมเก่งเนี่ยต้องสติต้องมาก่อนเลยนะครับช้าๆก่อนเห็นว่าไม่มีสติเป็นเฉพาะเวลาอยู่ต่อหน้าผมหรือเปล่าเปล่าครับคือบางคนเวลาไม่มีสติเนี่ยไม่ต้องคุยกับผมก็ได้แค่ผมมองเฉยๆผมก็จะสามารถเดาได้แล้วอืมบางทีการพิจารณาอ่านคนต่างๆนะครับมันต้องพิจารณาจากวจนภาษาสิ่งแวดล้อมรอบข้างไม่ใช่ดูที่วิธีในการพูดหรือสิ่งที่เขาพูดออกมานะแต่ก็ต้องดูประกอบกันไปด้วยนั่นแหละครับเพราะ1 ใน 3มันคงเป็นวจนภาษานะที่แบบพูดออกมาตรงกับวจนภาษาคือแบบแสดงออกมานะ2 ใน 3อะไรเงี้ยเราก็ต้องมาประกอบกันถึงเป็นอะไรที่สมบูรณ์มันก็มีคนที่เขาแบบมีศาสตร์ในการอ่านแต่ผมไม่มีนะผมก็แบบอาศัยการดูเดาๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วออกมาเป็นวิธีของตัวเองแต่ว่ามันก็ไม่สามารถอธิบายได้หรือสอนใครได้ว่าผมใช้วิธีอะไรในการดูคนนะครับซึ่งบางทีดูก็อาจจะไม่แม่นก็ได้เนาะตื่นเต้นเวลาเจอดารานี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะเลยเวลานอนแล้วไม่ง่วงนั่นสิไปจับเลขที่วัดจุฬามณีถูกหวยมา3 งวดติดเพราะอะไรเพราะว่าโชคดีครับดวงดีคนไทยชอบประพฤติประชดประชันจริงบางครั้งต้องอธิบายเรื่องให้ถูกต้องกลายเป็นคนรู้ดีรู้มากกว่าคนอื่นไปก็ประมาณนั้นอะเนาะคือบางทีมันก็เป็นสิ่งที่เราติดอะเราติดมาจนกระทั่งเราไม่รู้ตัวว่าเราติดเราก็เลยต้องประชดประชันไปผมก็เป็นนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เป็นนะคือผมจะเป็นกับคนที่เขาประชดผมมาก่อนประชดมาผมประชดกลับไม่สนใจอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่เราเรียกว่า healthy conversation นะครับแต่ผมจะไม่ healthy หรือพิมพ์ประชดประชันกับคนที่เขาคุยไม่ healthy แล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่างงี้เราด่ากลับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุยมาแล้วดูหน้าตาจะมีประโยชน์อย่างเช่นกรณีของสัตวแพทย์อันเนี้ยที่เขาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กผมก็มองว่าผมไม่ชอบที่เขาประชดผมนะแต่สิ่งที่เขาพูดอะมันดูมีประโยชน์มันดูน่าจะแบบเอามาคิดต่อได้โอเคอย่างงั้นผมไม่ประชดเขากลับนะครับโรซี่นอนเยอะเป็นแมวเลยนั่นสิทำไมโรซี่เราขำอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยโรซี่โอ้หน้ามันยับเยินมาหน้าตามันง่วงนอนมากเลยดูยังไงบอกไม่ได้เหมือนกันครับอธิบายไม่ถูกเหมือนกันดูมือกับเท้าคือเราก็อธิบายไม่ได้ว่าเราดูอะไรของมือกับเท้ามันแน่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองดูอย่างถ้าเราดูท่าทางเราดูตัวโกงในหนังบางทีเราดูรู้เลยอันนี้ตัวโกงแง่ๆนะครับแต่ถามว่าดูยังไงไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าบอกว่าหน้าตามันเป็นอย่างนั้นตัวโกงวิธีการพูดวิธีการแสดงมันเป็นตัวโกงแน่ๆอะไรเงี้ยกับบางทีเราดูมือดูเท้าคนนี้ชาวนาแง่ๆเลยโอ้โหดูมือเขาผ่านการกำจอบกำเสียมมาเยอะแยะมือแบบหนาใหญ่ด้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมหรือคนนี้ช่างแน่นอนเลยเพราะว่าใช้ลักษณะของมือมันเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นคือการมองลักษณะมือก็ใช้แบบพวกเนี้ยแหละในการบอกผมก็เดาๆเอานะครับไม่ได้แบบว่าแม่นในขนาดนั้นหรอกนะครับไม่ชอบอวัจนภาษาไม่จำเป็นต้องชอบครับแต่ว่าเราต้องรู้ว่ามันเป็นยังไงบางทีมีคนมากดเราก็ไม่รู้เรื่องถ้าบอกว่าไม่ชอบอะไรชอบอะไรผิดหวังอะไรก็จะได้เข้าใจอธิบายก็นั่นสิแต่คุณออดิตเนี่ยผมเห็นหลายทีแล้วว่าคุณอาจจะมีคุณจะไปรู้สึกโกรธเขาหรือว่าเห็นมันมีปัญหาอะไรกับสิ่งรอบข้างเยอะเหมือนกันนะครับเจอปัญหาตรงโน้นเจอปัญหาตรงนี้เวลาคนที่เจอปัญหาเยอะๆในทุกๆทางไม่ใช่แค่ทางใดทางหนึ่งนะถ้าทางใดทางหนึ่งเช่นบอกเฮ้ยเนี่ยเราไปโรงเรียนแล้วโดนอาจารย์บ่นประจำเลยอาจารย์คนเนี้ยประจำเลยนะครับแต่กับเรื่องอื่นไม่เห็นมีปัญหาเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาที่คุณกับอาจารย์กับสิ่งที่คุณทำกับอาจารย์แค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาสักทุกเรื่องเช่นเอาเข้าตรงไปเยี่ยมเพื่อนก็โดนบ่นเรื่องนี้ก็โดนโกรธบางทีเรื่องนั้นก็ทำไมรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่พอใจเราไม่ชอบหน้าหมอคนนั้นเราไม่ชอบอันนี้เราอยากจะได้แบบนี้ทำไมถึงไม่ได้ถ้าเรามีปัญหาไปซะทุกเรื่องนะปัญหาหลักเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ข้างนอกแต่ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องเดียวนะปัญหาอยู่แค่เรื่องนั้นถ้าคุณเจอปัญหาทุกเรื่องให้มามองตัวเองก่อนเลยอันดับแรกถามว่ามองยังไง เพราะว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าแบบคนเรามันยากมากที่จะด่าตัวเองมันเป็นไปไม่ได้เลยยิ่งคนที่มีกำแพงสูงนะมันยิ่งไม่ด่าตัวเองยิ่งจะหาเหตุผลอธิบายมาว่าเหตุผลที่เรามีปัญหากับคนคนนี้เพราะ1 2 3 4ซึ่งมันจะไม่ใช่ปัญหาจากตัวเองเสมอวิธีในการมองให้ออกให้แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ก็คือให้เราเขียนข้อเสียของเราทั้งหมด10 ข้อให้ได้โดยไม่ต้องอธิบาย คีย์เวิร์ดอยู่ตรงนี้นะโดยไม่ต้องอธิบายคุณเขียนมาเลยใช่ว่าเออเราเป็นคนปากร้ายไม่ต้องอธิบายเพราะที่อธิบายมันจะตามมาด้วยที่เราปากร้ายเพราะว่าอีกคนหนึ่งร้ายกับเรามาก่อนเราปากร้ายเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายเขาทำไม่ดีกับเราอันนั้นคืออธิบายเข้าอะไรครับเข้าข้างตัวเองซึ่งมันไม่ควรมันโยนออกไปเลยครับเราปากร้ายเราปากร้ายก็คือเราปากร้ายเราเป็นคนไม่เห็นใจคนเราเป็นคนไม่เห็นใจคนจบแค่นั้นไม่ต้องอธิบายว่าทำไมนะหรือเราเป็นคนขี้รำคาญเราเป็นคนจุกจิกจู้จี้เราเป็นคนขี้บ่นเราเป็นคนที่ไม่มีเมตตาแค่นั้นเลยเขียนออกมา10 ข้อนะครับแล้วมามองว่าถ้ามีคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่คุณและเขาเป็นคนแบบเนี้ยคุณจะแก้ยังไงคุณจะบอกเขายังไงนะเอาข้อไม่ดีของคุณทั้งหมดเนี่ยโยนไปให้ใครสักคนก็ได้ให้หุ่นประหลาดสักตัวหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ยให้หุ่นยนต์ตัวนี้มันนิสัยแบบเนี้ยปากร้ายชอบใช้กำลังอ่าตดในที่สาธารณะแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้ตดอย่างเงี้ยนะครับหรือโยนความผิดให้คนอื่นคุณเห็นไอ้สิ่งมีชีวิตแบบนี้คุณจะแนะนำมันว่ายังไงให้มันแก้ไขคุณจะทำยังไงนะครับดังนั้นนี่คือวิธีในการมองตัวเองให้ออกนะครับอย่าลืมนะครับลองทำดูเจอผมครั้งแรกตื่นเต้นนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกครับมือเป็นอย่างไรท่าทางมือคนดูยังไงบอกแล้วว่าตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะบางคนก็มือเรียบร้อยนะครับมือลักษณะบางอย่างก็สามารถบอกได้ว่าคนนี้น่าจะมีความสามารถทางด้านศิลปะเพราะว่ามือมันเป็น เรียกอะไรถ้าคนทำงานอะไรด้านใดด้านหนึ่งมากๆมันก็จะออกมาที่มือด้วยเช่นเหมือนกับคุณถือจอบถือเสียมทุกวันมือมันต้องด้านเป็นธรรมดาถูกปะถ้าคนวาดรูปนานๆมันก็จะมีมือลักษณะรูปแบบหนึ่งซึ่งบอกมืออย่างเงี้ยน่าจะเป็นคนที่แบบทำด้านศิลปะอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับงั้นแหละอืมหรือจะบางคนมือลักษณะแบบนี้ก็น่าจะเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่หวั่นไหวง่ายอย่างเงี้ยก็จะมีพวกเนี้ยจิตใจที่หวั่นไหวง่ายไปทำอะไรได้บ้างก็เป็นดาราได้นะเพราะว่ามันต้องใช้อารมณ์จากจิตใจในการแสดงพวกนี้เป็นต้นนะครับก็บอกได้คร่าวๆนะครับมีคนทำการทดลองพบว่าจะทำ Muscle Up ได้ต้องดึงข้อให้ถ่วงได้อย่างน้อย36%ของน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยในกลุ่มทดลองต้องดึงได้54แต่ถ้าคนที่ไม่เคยฝึก Movement ดึงได้70ก็ยัง Muscle Up ไม่ได้ถ้า80ได้ทุกคนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับโนซี่หลับไปแล้วใช่บางทีเป็นเซนส์ประสบการณ์ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ท้าว Labubu เป็นมอนสเตอร์แปลกดีนะบางคนที่มาคอมเมนต์เวลาผมทำคลิปก็พูดกวนๆจริงๆสมควรโดนด่าผมก็นั่นแหละเนาะบางคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปนะอ่านแค่หัวข้อแล้วก็ด่าเฉยเลยไอ้พวกเนี้ยผมก็จะรู้ได้ว่ามันคือใครแล้วก็จะถ้าคนพวกนี้นะเราไม่ต้องปราณีกับเขาครับจัดการเลยนะตัวโกงในหนังอเมริกาต้องไม่ใช้ iPhone iPhone จะเป็นฝ่ายดีลองสังเกตได้เลยเจ๋งดีนะคำถามของเราทำให้ผมมองออกมันมีคนลึกในภาษาใช่นะครับเด็กๆเท้าเหี่ยวมากอายเพื่อนมากเลยครับตอนถอดถุงเท้าเพื่อนบอกว่าเท้าเหมือนคนแก่ทุกวันนี้เลยพยายามทาครีมที่เท้าให้ผิวไม่แห้งเท้าแก่แบบสวยก็ดีแล้วครับนะตดในที่สาธารณะบ้างตดได้นะครับแต่ว่าก็อย่าไปโทษคนอื่นแล้วกันนะครับปัจจุบันมีไมค์แคะหูติดกล้องวางขายเราสามารถเอามาส่องลินสีดวงได้หรือเปล่าได้ครับแต่ส่องแล้วมันจะทำยังไงต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้ามีคนถามก็จะบอกว่าตดแต่ไม่เคยมีใครถามไม่กล้าถามหรอกครับนะเคยตื่นเต้นแบบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองออกมาขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเคยครับแต่นานๆทีหนึ่งนะครับนี่จริงๆว่าเป็นคนอดทนมากถ้าออกมาบ่นแสดงว่าไม่ไหวจริงๆแต่เท่าที่ผมเห็นจากคอมเมนต์ของคุณเนี่ยบ่นหลายอันแล้วนะแสดงว่ามันต้องไม่ไหวจริงๆหลายเรื่องมากแล้วครับถ้าไม่ไหวจริงๆหลายเรื่องมากคือต้องมาดูที่ความอดทนของตัวเองกับสิ่งที่เราเจอแล้วจริงๆนะครับว่าเราต้องจัดการอะไรสักอย่างนะ โอเคสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ใช่คุณก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองที่ปัญหาข้างนอกแล้วมันจะต้องเป็นปัญหาที่ไม่ใช่คุณตลอดเวลาปัญหาคนอื่นตลอดเวลาแต่เรายังต้องอยู่ในสังคมที่เจอปัญหาอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณไม่เพิ่มความอดทนขึ้นมาเนี่ยคนที่มีปัญหาแล้วเครียดในสุดท้ายก็คือคุณนั่นแหละนะสุดท้ายเราก็จะแบบเครียดเสียเองหรือกลายเป็นคนที่ความเครียดหรือปัญหาต่างๆมันส่งผลทำให้เรากลายเป็นคนอีกแบบหนึ่งเราจากกลายเป็นคน เราคนสงบเสงี่ยมเรียบร้อยกลายเป็นคนที่แบบพูดมากด่าหรือเป็นแบบนั้นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวแล้วสุดท้ายก็จะเข้าตัวอยู่ดีนั่นแหละครับนั่นแหละอาจให้เพื่อนสนิทช่วยดูเราด้วยก็ถ้าทำได้ก็ดีนะครับแต่มันไม่สามารถทำได้ตลอดไปหรอกครับอย่างกรณีของคุณเพียวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอ่าบางทีเนี่ยเราไปคุยกับคนอื่นน่ะเพื่อนแนะนำมาคุณเพียวก็ไม่เปลี่ยนหรอกเพียวก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ นั้นในกรณีเนี้ยเราต้องบอกเพื่อนให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเราขอแค่มาระบายเฉยๆนะเราไม่ได้อยากจะให้แกให้ความคิดเห็นอะไรเรานะฟังเราเฉยๆก็พอนะครับนั่นแหละแต่ถ้าเราต้องการความเปลี่ยนแปลงกรณีของคุณเพียวเนี่ยต้องบอกเพื่อนไปตรงๆเหมือนกันเพราะว่าหลายครั้งถ้าคุณไม่บอกเนี่ยเพื่อนมันจะคิดว่าเฮ้ยเรามาถึงปุ๊บเราก็ต้องแนะนำถ้าแนะนำแล้วแนะนำทุกครั้งแล้วมันไม่เคยทำสักครั้งเนี่ยเราจะแบบมาอีกแล้วเนี่ยทำตัวเองอีกแล้วเดี๋ยวมันก็มาบ่นนะครับถ้าแบบนี้ถ้ามันไม่ได้อะไรทั้งสองฝ่ายเราต้องแสดงเจตจำนงของตัวเองให้ชัดเฮ้ยวันนี้เราต้องการมาระบายเพื่อนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นฟังเราพูดเฉยๆแต่วันนี้เราต้องการอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะขอความคิดเห็นถามเพื่อนแล้วทำเสียถ้าพูดแบบนี้แปลว่าต้องทำไม่ใช่พูดแบบว่าแล้วมีคำว่าแต่อย่างงั้นแต่อย่างงี้แต่อย่างง้นอย่างเงี้ยไม่ต้องไปถามเพื่อนตั้งแต่แรกแล้วครับมันเสียเวลานะครับยินดีต้อนรับคุณพัชรีเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับอืม ถามมาว่าเป็นเรื่องของภาพลักษณ์บริษัท Apple ที่เขาต้องการให้ภาพลักษณ์ iPhone ดีนะครับอันนี้แปลกดีคนตรวจเยอะทำไมเขาจะมาโทษเราคนเดียวไม่ทราบเหมือนกันครับถ้าเกิดคุณอยู่แถวบริเวณนั้นก็อาจจะเป็นคุณคนเดียวก็ได้นะอย่าเพิ่งปิดไลฟ์ก็ไม่แน่ใจหรอกใกล้ๆแล้ว Rosie ทักทายผู้ชมไปแล้วครับเวลาตดจะมีอนูของอุจจาระปนมากับตดด้วยเหรอครับก็อาจจะก็ได้เนาะบางคนก็คอมเมนต์แบบมองโลกในแง่ลบไปเหมือนเขาไม่มีความสุขในชีวิตและก็มีความสุขยากด้วยใช่ครับ คือคนที่คอมเมนต์มองโลกในแง่ลบทุกอย่างที่คอมเมนต์จากเขาแล้วมันอ่านแล้วเป็นในแง่ลบเนี่ยปัญหาอยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่โลกเรานะครับคือต่อให้ปัญหามันอยู่ที่โลกเราเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในโลกให้มันหายไปเป็นอย่างที่เขาต้องการได้ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือต้องเปลี่ยนตัวเองเสียนะครับเป็นแค่ทางเดียวเลยนะมันแก้ไขอะไรลำบากหน่อยนะครับ
มีติ้งรอบหน้า2 วันวันนี้อาจจะไม่ได้นะครับเขียนคอมเมนต์อยากเขียนลบๆแต่ว่าเขียนก็ไม่มีประโยชน์คนอ่านก็ไม่ชอบนั่นแหละเนาะถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเขียนละดีแล้วครับนะPlan for 4th of July ไม่น่ามีอะไรผมว่าน่าจะเป็นการที่ผมนั่งพักผ่อนอยู่เฉยๆซะมากกว่าเพราะว่าจริงๆอยากจะมีวันสักวันที่ต้องพักนะครับในเดี๋ยวเสาร์ที่ผมก็อยู่เวรแล้วเนี่ยแล้ววันจันทร์ก็มีคลินิกที่ต้องตรวจอีกเนาะอยู่เวรในช่วงนี้แบบงานเยอะด้วยบอร์ดยุ่งมากที่ผ่านมานี่คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีบุกถ่ายปอดไปน่าจะ4 คนมั้ง4 คนรวดเลยเยอะเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเราก็ปล่อยแสงเราก็ต้องเรียนแบบใช่ไหมตอนนี้แบบเป็นอะไรร็อกสตาร์ใช่ไหมต้องหาเสื้อแบบรูปดาวมาใส่ถ้าเอียงไม่ได้ต้องตรงๆใช่ไหมตรงๆถึงจะได้การ์ตูนเรื่องล่าสุดจำไม่ได้แล้วครับน่าจะนานละดื่ม BCAA ระหว่างคาร์ดิโอหนักแบบจิบไปเรื่อยๆป้องกันสูญเสียกล้ามเนื้อได้จริงครับนำโถงเบญจรงค์ที่ระลึกไปอเมริกาด้วยอันนี้ไม่ได้เอามาครับเอาไว้ที่บ้านที่เมืองไทยเพราะเอามาเดี๋ยวแตกที่สำคัญคือกำลังย้ายบ้านย้ายไปมาด้วยมันก็เลยแบบเอามาวางไม่ได้เดี๋ยวมันหายไปยุ่งเลย Happy Birthday โรซี่ด้วยโรซี่มานี่เนาะGood girl โรซี่ Good girl ไหมนี่โรซี่เขาก็เล่นนะครับคนที่ชอบเล่นโซเชียลมากๆน่าจะว่างมากแปลกว่าเขาไม่ชอบอยู่กับชีวิตตัวเองบ้างเหรอก็ไม่ครับมันติดไปแล้วอะเหมือนคนเรามีโลกเสมือนที่ตัวเองจะทำอะไรก็ได้มันก็เลยอยากจะไปอยู่ในโลกใบนั้นไงครับเล่นโซเชียลเยอะๆนะนี่โรซี่ยังคิดว่ายอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมนี่ได้ไหมไม่น่าได้ต้องด้านนี้โรซี่ลูกโป่งโรซี่อย่าเพิ่งนอนเขานอนแล้วนะชอบน้ำหอมใส่สลังหรือเปล่าดมแล้วครับชอบเนี่ยเอามาเป็นดิฟฟิวเซอร์ไว้ในห้องด้วยกินเผ็ดเก่งมากเด็กๆมีคนเลี้ยงอาหารอีสานก็ดีนะครับโรซี่กำลังฝันมันก็เนี่ยมันก็ง่วงนอนในตอนเวลากลางวันเนาะนี่โรซี่นี่วันเกิดโรซี่วันที่2ครับก็อีกไม่นานแล้ววันอังคารทำท่าหูกระต่ายมันเป็นยังไงออกแรงได้เยอะแต่กล้ามขึ้นไวสู้วัยรุ่นไม่ได้อันนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับถึงข้อได้10 ทีกว่ากล้ามหลังรู้สึกวัยรุ่นดึงฟอร์มถูกๆก็5-6 ทีก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะครับอายุเรามันเพิ่มขึ้นมันก็กล้ามเนื้อเรามันไม่ได้พัฒนาเร็วเหมือนช่วงวัยรุ่นอยู่แล้วนะมาสินี่เอามันมาผูกกันได้ไหมเนี่ย
ร้องเพลงเป่าเค้กอันนี้ต้องให้คนอื่นร้องให้แล้วผมจะไม่ร้องนะเราจะฟังอย่างเดียวนะครับถ้าหูหมานั่นนี่แหละเราก็ต้องมานั่งเล่นแต่เดี๋ยวสักพักก็ต้องไปแล้วเพราะว่าต้องไปจัดการอย่างอื่นต่อนะฮะทำท่าหูกระต่ายโรซี่อาบน้ำทุกวันไม่ได้ครับปกติหมาไม่ได้อาบน้ำทุกวันก็2 อาทิตย์ครั้งหรือบางทีก็เดือนละครั้งก็เหมือนกันนะฮะหรือถ้าเอาไปข้างนอกมาแล้วมันสกปรกก็ต้องให้มันอาบน้ำหน่อยนะฮะ See good girl นี่อะไรไม่ใช่หน้าต่างเลยต้องมาเลียหน้าต่างเนี่ยนี่เขาก็เป็นอย่างนี้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองดูว่าเราจะจัดการอะไรยังไงดีนะครับแต่เรื่องย้ายเมืองเนี่ยย้ายแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดสัญญากับที่อพาร์ตเมนต์นี้เราก็ต้องย้ายละทีนี้ก็ต้องเลือกเมืองว่าจะย้ายไปไหนดูอีกทีหนึ่งยังไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องตัดสินใจในประมาณสัก2 อาทิตย์นี้แหละว่าจะย้ายยังไงย้ายไปไหนแล้วทำอะไรต่อนะวันเกิดโรซี่ไลฟ์ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะอะไรลูกถ้าวันนั้นได้ work from home ก็อาจจะไลฟ์นะครับไลฟ์กับโรซี่หรือไม่งั้นก็ต้องกลับมาตอนเย็นมาไลฟ์ดูการแสดงกายกรรมมีคนโหนเชือกแล้วมาหยุดข้างเรามือโดนขาหันหน้ามาในฝันสนุกเลยนะครับคุณกำลังฝันอยู่สะดุ้งตื่นก็ดีนะเมืองที่สนุกไม่รู้เหมือนกันเมืองที่โรซี่ได้มีลานวิ่งมันก็มีที่วิ่งนะครับโรซี่เนี่ยเขาก็ไปหาที่วิ่งได้เรื่อยๆเนาะใช่ไหมโรซี่เราวิ่งที่ไหนได้บ้างวิ่งหน้าห้องก็ได้เนาะนี่โรซี่ขนเยอะนะเนี่ยขนเยอะทำเสียงคือคาดอะไรคือคาดขึ้นมาคือคาดนี่เลยเทรนเนอร์เอางานวิจัยมาบอกว่าถ้ายกเวทแบบ muscle connection กล้ามขึ้นไวกว่า2 เท่าแต่กี่เท่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นส่วนขาโหลดหนักกว่ากล้ามโตเร็วกว่าการใช้ muscle connection ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมไม่ได้สนใจตรงนั้นแต่รู้แค่ว่าถ้ามี mind muscle connection มันจะดีกล้ามขึ้นเร็วแล้วมันก็ปลอดภัยกว่าด้วยนะนี่ต้อนรับคุณมาแบดเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับมาตอนผมจะจบไลฟ์พอดีเลยนะแต่ปกติเราก็จะพยายามให้มันมีไลฟ์ที่คุยได้เฉพาะเมมเบอร์นะแบบนี้ถ้าผมว่างนะครับตัวที่อยากกินเค้กนั่นสิชนปล่อยหัวใจให้หน่อยชนปล่อยหัวใจสิปล่อยไม่ได้มาเรียนี่ตัวที่เอาใหม่เย่ตีถ้าโรซี่ดูที่ตรงคางเขาถ้าดูตอนเขาเงยหน้าเนี่ยจะเหมือนจิ้งจกนะฮะพรุ่งนี้มีมีตติ้งกับเพื่อนในกลุ่มดีเลยครับสังเกตอาหารหมาให้โปรตีน 25% ไขมัน 25% คาร์บ 50เหมือนอาหารคนก็อาจจะประมาณนั้นก็ได้มั้งแต่ว่ามันจะต้องมีโซเดียมไม่เยอะไม่งั้นเดี๋ยวหมาเป็นโรคไตเนี่ยแย่เลยตุบตับโอเคเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาใหม่นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้อยู่เวรคงจะไม่ค่อยได้ตอบอะไรมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทำคลิปเผื่อไว้เสาร์อาทิตย์นี้ละคลิปนี้ผมก็จริงๆมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกันนะอย่างพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาเรื่องที่เด็กโดนไฟดูดมานะครับเพราะว่ามันมี
การช่วยเหลือบางอย่างซึ่งแบบน่าจะทำได้นะน่าจะลองทำส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเอาผมทำเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นเชิงปรัชญานิดหนึ่งนะครับแล้วเป็นความคิดที่ผมเคยคิดมาตอนเด็กๆเพราะว่าผมเคยได้ยินมันมีคนพูดให้ผมฟังว่าทุกอย่างคือความว่างเปล่าเคยได้ยินปะ มีก็คือไม่มีไม่มีก็คือมีทุกอย่างคือความว่างเปล่าแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยแล้วความว่างเปล่ามันมีจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ยมันมีแล้วมันอยู่ตรงไหนเราจะหาความว่างเปล่าได้จากที่ไหนนะครับแล้วผมเคยคิดปัญหานี้แบบจริงๆจังๆเลยอะในเชิงแบบลึกๆนะครับก็จะลองเอาชุดความคิดตรงนั้นน่ะมาเล่าให้ฟังว่าในมุมมองผมเนี่ยความว่างเปล่ามันคืออะไรแล้วมันอยู่ตรงไหนเราจะหามันได้ยังไงนะครับแล้วมันมีอะไรยังไงบ้างที่เราต้องคิดถึงนะครับลองฟังดูวันอาทิตย์แล้วกันนะแต่วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวก็ค่อยมาคราวหน้าใหม่นะครับโอเคสวัสดีครับเราเอานี้ไปก่อนต้องปล่อยให้มันครบทุกอย่างก่อนเนาะใช่ไหมลูกโป่งเอาพลุไปด้วยฝนตกเอาหัวใจไปนี่แต่เราชอบแสงนี้มากสุดเลยเนาะเจ๋งดีโอเคเดี๋ยวไว้คราวหน้ามาใหม่นะครับวันนี้เท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ